สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอธรรมเทศนาเรื่องมนต์ตวาดผีคาถากันไหลตายเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับวันพระวันนี้ก็ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกแล้วครั้งหนึ่งตามทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ได้กลายเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามบ่าย4 โมงตรงทุกๆวันพระก็จะได้มีการกล่าวแสดงพระธรรมเทศนาปาฐกถาธรรมบ้างธรรมิกถาบ้างเป็นประจำทุกๆวันพระให้พี่น้องร่วมพุทธศาสนาสาธุชนผู้ใฝ่ในคุณงามความดีได้รับฟังได้ทำการศึกษาวันนี้เมื่อเวียนมาบรรจบครบรอบก็เลยมีโอกาสดีที่อาตมาได้มาพบกับเพื่อนร่วมพุทธศาสนาสาธุชนทั้งหลายซึ่งตามปกติแล้วก็ได้ห่างเหินไปหน่อยเพราะว่าการงานมันโผกมัดมากทางศาสนาก็เป็นอันว่าอย่างไรก็ตามเรายังมีครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงศีลสุตาที่คุณภาวนาที่คุณปัญญาที่คุณพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระมหาบุญเลิศอินทปัญโยแห่งวัดเนื้อแล้วก็ท่านอาจารย์มหาดวงใจล้วนแต่เป็นพระธรรมกถึกเป็นครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถปราดเปรียงพวกปริญญาเอกกันทั้งนั้นนับว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเราที่ได้เกิดมาร่วมสมัยกับท่านเหล่านี้แต่วันนี้ท่านเหล่านี้ท่านก็ได้พักเป็นคิวให้อาตมาได้มากล่าวธรรมิกถากับเพื่อนร่วมพุทธศาสนาสาธุชนทั้งหลายอย่างไรก็ตามเมื่อมีโอกาสได้มาพบกับท่านทั้งหลายแล้วก็อยากจะไม่ให้มันเสียเวลามากเพราะเวลาเรามีน้อยอาตมาคิดไปคิดมาว่าจะเอาเรื่องราวอะไรมาพูดให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกันก็พอดีในระยะนี้มันเกิดวิกฤตการณ์อันหนึ่งคือเกิดความหวาดกลัวต่อโลกเราไร้ตายกลัวผีแม่ไม้จะมาเอาไปเป็นผัวผู้ชายทั้งหลายก็พากันหวาดกลัวถึงกับทาเล็บทาปากเขียนคิ้วอีกหน่อยก็คงจะต้องไปดัดผมใส่เสื้อยกทรงเดี๋ยวนี้ก็มีการซื้อผ้าถุงมานุ่งกันแล้วลักษณะเช่นที่เกิดขึ้นมาแล้วในภาคอีสานของเราน่าสมเพชเวทนาน่าสงสาร เนื่องจากว่าพวกเรานั้นมีความเชื่อกันอย่างนี้ซะเป็นส่วนมากความจริงแล้วพุทธศาสนาได้อย่างรากฝังลึกสู่สุวรรณภูมิครั้งแรกก็ตรงที่ภาคอีสานและประเทศลาวนี่แหละพุทธศาสนาได้อย่างรากลงตรงนี้พระธาตุพนมพระธาตุเชิงชุมล้วนแต่เป็นสัญลักษณ์ศักดิ์ศรีสักขีพยานบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนามาเป็นเวลายาวนานก่อนที่อื่นใดในสุวรรณภูมิภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือไม่มีชื่อเกี่ยวกับสุวรรณภูมิแต่ในภาคอีสานนี่มีอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด101มีจังหวัดสุวรรณเขตแขวงสุวรรณเขตประเทศลาวล้วนแต่อยู่ตรงนี้ทั้งนั้นพระศาสดาได้มาฝากอุรังคธาตุประชุมรอยพระบาทไว้ที่พระธาตุพนมพระธาตุเชิงชุมพระธาตุพระบาทโพนสันพระบาทเวิร์นปาทั้งหมดนั้นล้วนแต่เป็นเครื่องบ่งบอกถึงความเจริญในทางพระพุทธศาสนาแต่ฉะนั้นเนาะลูกศิษย์ตาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าในยุคนี้จึงถึงกับตกต่ำขนาดนี้มีความสะท้านย่านกลัวหวาดกลัวต่อภัยซึ่งมองไม่เห็นตัวแล้วพากันย่านตายกลัวผีแม่ไม้จะมาเอากลัวว่าจะเกิดโรคไร้ตายเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาที่คนงานไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนภาคอีสานเดินทางไปทำงานที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็พากันนอนหลับไหลตายพูดง่ายก็คือนอนหลับตายไปเลยแล้วก็เลยพากันหวาดกลัวใหญ่ปีนี้จะแพ้ผู้ชายว่าเข้าไปนั่นเป็นคู่อยู่ข้างอย่างคือบึ่งตื่นเสียมกันแทนอข่วยเถาตื่นไถถือศาสนาพุทธมายาวไกลก็เลยไม่มีที่พึ่งหันไปพึ่งอะไรกันอีกแล้วทีนี้วันนี้ก็เลยคิดไปคิดมาคิดได้น่าจะต้องเทศในเรื่องนี้วันนี้จะขอปาฐกถาธรรมในเรื่องมนต์ตวาดผีคาถากันไหลตาย ท่านทั้งหลายช่วยฟังให้ดีแล้วก็จดจำไว้ให้ดีถ้าผู้ใดหวาดกลัวรักตัวกลัวตายเบื่อหน่ายต่อสภาพเช่นนี้ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองไปซื้อยาทาเล็บทาปากไม่ต้องไปซื้อเสื้อยกทรงไม่ต้องไปซื้อสินผ้าถุงหมันหนุ่งห่มไม่ต้องไปถากไม้ทำรูปประหลัดขิกอวัยวะเครื่องเพศผู้ชายเครื่องเยี่ยวมาห้อยตรงเตงขายขี้หน้าเสียยี่ห้อชาวพุทธหมดเลย
วันนี้ก็เลยคิดได้จะพูดเรื่องมนต์ตวาดผีถ้าใครกลัวตายแล้วก็ฟังทางนี้กันหน่อยพวกเราทั้งหลายเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์ของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแจ่มใสรู้ข้อที่คิดรู้กิจที่ทำรู้คำที่กล่าวอะไรทำไมเพื่ออะไรโดยวิธีใดอะไรมาเกี่ยวข้องกับเราไปเกี่ยวข้องกับอะไรจะต้องรู้ชัดมันลงไปเพราะเหตุนั้นถ้าหากเราอยู่ในสภาพเช่นนี้เรายังเป็นอุบาสกกันไม่ได้อุบาสกอุบาสิกาผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัยมีคุณธรรม5ประการพระพุทธเจ้าท่านบอก1มีศรัทธามั่นใจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีลควบคุมกายวาจาให้ปกติไม่กระทบกระทั่งเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นต่อมาก็มีความเป็นผู้เชื่อในเหตุในผลเชื่อกรรมเชื่อวิบากแห่งกรรมคือกรรมและผลของกรรมไม่เชื่อมงคลตื่นข่าวเขาว่าผีแม่ไม้จะมาเอาผู้ชายก็พากันตื่นเพื่อเวอเพเวพอบอกเพเวหูอยู่ข้างอย่างคือบึ่งตื่นเสียมคือข้วยเถาตื่นไถพากันย่านตายเดี๋ยวก็บอกว่าภาษีอานเกิดตรงโน้นก็เฮกันไปภาษีอานผู้ภาษีอานเมเกิดขึ้นก็พากันไปเดี๋ยวผมมีบุญเกิดขึ้นน่าสงสารพี่น้องชาวอีสานเราเหลือเกินทำไมต้องเป็นอย่างนี้ปี2443-44เกิดผีบุญผีบาปขึ้นบ้านตะเพือกุตกรอำเภอตะการเผือดพ้นจังหวัดอุบลราชธานีคนอีสานก็หลั่งไหลกันไปผู้มีบุญก็ไปเข้าเป็นสมาชิกของผู้มีบุญผู้ผีบุญส่วนผู้ที่ไม่มั่นใจว่าตนเองจะมีบุญเป็นผู้มีบาปเป็นผีบาปก็ไปหาบแห่หาบทรายไปตัดกรรมตัดเวรหาบแห่ทรายมาไหวมันจะกลายเป็นเงินเป็นทองว่ากันเข้าไปโอ้ยน่าสมเพชเวทนาเหลือเกินอะไรก็มาลงกันที่ภาคอีสานบ้านเราทำไมจึงเป็นอย่างนี้เมื่อพายุเกถล่มปากใต้คนอีสานตายมากที่สุดถ้าเป็นไหลตายอยู่สิงคโปร์คนภาคอีสานตายมากที่สุดไปถูกลอยเพในทะเลทรายตะวันออกกลางซาอุดิอาระเบียของคนอีสานมากที่สุดทำไมหนอจึงเป็นเช่นนี้เราไม่มีศักยภาพอะไรเลยหรือที่นี่ทางตายทางโน้นตายแล้วทางนี้ก็หวาดกลัวพระพุทธเจ้าสอนเราให้เป็นผู้เชื่อกามจะไปถือมงคลตื่นข่าววกกดห้องบนไดวาเดชนี่ห้องบนไดวามวลเขาว่าย่านอียังกะย่านก่อนมู่ผีบาปผีบุญเกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนักบุญบ้านน้องบักแก้วผู้มีบุญบ้านน้องบักแก้วอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยก็คือการนั้นแนวปีนั้นไล่กันมากับพากันหวาดพากันกลัวเดี๋ยวผู้มีบุญเกิดขึ้นเดี๋ยวอันนั้นจะมาฮีโดนเกิดขึ้นเดี๋ยวมีผู้มีบุญเน้นคงเน้นคำอะไรโผล่ขึ้นมาในภาคอีสานนี่แหละเยอะที่สุดเลยแล้วภาคอื่นเป็นยังไงเพราะเหตุนั้นชาวอีสานของเรานี่น่าสมเพชเวทนาน่าสงสารก็เลยพากันหวาดกลัวคนที่ได้ประโยชน์ก็คือร้านขายเครื่องสำอางยาทาเล็บยาทาปากฉะนั้นแล้วจะคิดว่ามันเป็นหยังเดี๋ยวนี้มันสัญญาณตายก็ต้องการเอาไว้ว่าธรรมดาถ้าหากเรามั่นใจในการเป็นอยู่ของเราเชื่อกรรมไม่ถือมงคลตื่นข่าวว่าชีวิตนี้ไม่เกิน100 ปีก็จะต้องโบกมืออำลาญาติมิตรดวงอาทิตย์ศัตรูคู่เวรใครไม่ฆ่าเราก็จะต้องตายไม่ตายหนุ่มก็ตายเท่าบางคนเกิดมาตายมาแล้วตั้งแต่ในท้องไม่ใช่ผีแม่หม่งแม่ไม้อะไรเอามาดองแต่พวกเรานั้นพากันหวาดกลัวอาตมาไปเทศไปปาฐกถาทำในที่ต่างๆเห็นแล้วก็สงสารพี่น้องเราบางคนเท่าเกือบตายแล้วผู้ชายหัวงอกมาใส่บาตรทาเล็บแดงๆทั้งเมืองอุบลทั้งไก่เชื่อวันก่อนไปวัดเคลื่อนที่ไปอบรมที่น้องทางเมืองอุบลก็มีผู้เฒ่าทาเล็บแดงๆมาใส่บาตรโอ้ยแล้วสมเพชเวทนามาทางเมืองสกลนครพนมน้องคายกับผัดเป็นอีกคือกันแม้ตื่นกันเหลือเกินตื่นงัวตื่นควายรั้งกันไหวตื่นประชาธิปไตยแบบกระต่ายตื่นกูตูมนี่ดึงกันไม่อยู่นี่นะเรียกว่ากระต่ายตื่นตูมคนโบราณพูดไว้ในหนังสือปัดเสนว่าการเมืองห่อนห้อมไปเป็นยอมแล่ยอมมีพอบาทหลายหล่นกว่าคนมีหน่อยนายหลายเลือไผ่หัวดอนใดน้ำก้นกอนดำว่าสันหัวดอนใดน้ำก้นกอนดำคนหัวดำคนหนุ่มคนสาวเขาซื้อเล็บเขาซื้อลิปสติกมาทาปากเขาซื้อยามาทาเล็บเป็นคนหนุ่มคนสาวเดี๋ยวนี้หัวดอนหัวงอกแล้วก็ยังมาทาเล็บแดงแน่หัวดอนใดน้ำก้นกอนดำว่าหัวงอกหัวดำไปก่อนหัวดอนนำหลังมองแต่ในแง่ที่มันไม่ค่อยจะดีเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเขาวิ่งตามเด็กน้อยแล้วทาเล็บแดงเพราะเหตุนั้นวันนี้จะต้องพูดคาถาตันไหลตายมนตวาดผี
ถ้าใครกลัวผีถ้าใครกลัวไหลตายก็ช่วยกันฟังเป็นปกติมานานแล้วตั้งแต่ศาสนาพุทธยังไม่เกิดขึ้นคนทั้งหลายเขากลัวตายเขาไปหาภูเขาบังป่าไม้บังอารามลูกขะเจดีย์สวนป่าเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาไปหมอบราบคาบแก้วยอมแล้วอย่าเฮ็ดให้ผู้คาเด้อไงก็เลยมีผีมีสางขึ้นมาเป็นความคิดของคนเราพหุเวสรนังยันติภปตานิบนานีจะอารามมาลุกเจติยามนุสสาปยตัชชีตาพระพุทธเจ้าของเราท่านพูดมนุษย์เป็นอันมากย่านตายเมื่อเกิดภัยคุกคามภัยมาจากคำว่าพยะแปลว่ากลัวภัยนั้นแปลว่ากลัวแปลว่าย่านเมื่อย่านมาแล้วย่านหยังก็ย่านตายนั่นล่ะย่านตายก็วิ่งไปหาต้นไม้ภูเขาเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาไปบนไปบานไปศาลกล่าวถ้าคนลาวก็ทันเศร้าแล้วสิเลี้ยงเลี้ยงหยังบาดเหล่าไห้ไก่โตคนลาวเราชอบกินเหล่าไห้เหล่าโทสมัยก่อนไก่โตขี้แท้กับคนเป็นนี่ละอยากก็เลยคิดว่าผีก็คงจะอยากแนวนั้นถ้าเป็นผีน้องทางเมืองจีนก็บอกขวาหมูบายเสนาหลงเจียนาเนี่ยถ้าเป็นผีทางพวกฝรั่งก็คงจะต้องไปเส้นสวงบวงบนด้วยขนมปังมักกะโรนีฮอทดอกอะไรต่างๆก็ว่ากันไปอันนี้เป็นมโนภาพที่เกิดมาจากสัญชาตญาณอันหวาดกลัวแล้วก็คิดว่ามันคงเป็นอย่างโน้นอย่างนี้เรื่องผีแม่ไม้นี่ก็คงเหมือนกันก็เห็นผู้ชายเป็นไหลตายมากๆที่สิงคโปร์ก็เลยคิดว่าผีแม่ไม้มาเอาก็ลองให้ผู้หญิงไปทำงานเหมือนผู้ชายที่สิงคโปร์มากๆไปทำงานอย่างเดียวกันอยู่อย่างเดียวกันกินอย่างเดียวกันมันก็จะตายอย่างเดียวกันก็ที่นี่ก็ผีพ่อไม้ได้บาดในเศษจังไดโยมผู้หญิงก็เลยจะต้องไปซื้อทำไงตัดผมสั้นที่นี่นะตัดผมสั้นซื้อกางเกงอะไรมาใส่ให้หมดรวยอีกเจ้าของคนที่ขายพอเหตุนั้นเรื่องนี้เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันหน่อยพระพุทธเจ้าบอกว่าการไปพึ่งพาอาศัยเหล่านั้นไปหลอกให้ผีย่านหลอกให้ผีหลงความจริงมีแต่ผีหลอกคนนี่คนจะหลอกผีหลอกให้ผีใหม่ๆเห็นว่าโตนี่เป็นแม่ยิ่งเพิ่นว่าเนี่ยโอ้ยน่าสมเพชเวทนานี่ถูกหลอกกันอีกแล้วทั้งบ้านทั้งเมืองไม่ใช่เราไปหลอกผีนะผีคือคนปรารถนาผลประโยชน์กำลังมาหลอกเราอย่างปีก่อนๆนู่นอาตมาเกิดมาใหม่ๆได้ยินข่าวว่าคนเกิดปีมะจะตายให้ไปเส้นสวงบวงบนกันให้ไปแก้กันทำบุญกันคนเกิดปีมะมันหลายมะนะมะเมียมะแม่มะโลงมะเสงอย่างมันจะมีคนมาวอกมันหลายมะตั้ง4 มะมันก็เลยจะต้องเสียเงินเสียทองกันเยอะอันนี้แล้วเพิ่นว่าหัวดอนได้น้ำก้นก่อนดำเด็กน้อยไปก่อนแล้วเขาทาปากแดงๆเขาทาคิ้วโกงเขาเขียนปากทาเล็บเอาแล้วผู้เฒ่าก็เอาด้วยยันไม่ทันเขาหรือยังไงนี่แล้วก็ไปบอกว่าหัวดำไปก่อนหัวดอนน้ำหลังคนโบราณท่านพูดไว้คำหนึ่งว่าไส้หลังหลาประมาณป่าถึกแต่เตาไปยามอย่างมือเสาค่ำผอว่าเป็นพ่นนะความจริงได้แต่ความโง่อยู่ตลอดไม่มีวิวัฒนาการของตนเองไปเลยเพราะเหตุนั้นอาตมาจึงคิดว่ายังไงวันนี้ต้องมาพูดกันเรื่องมนต์ตวาดผีคาถากันไหลตายท่านหลายที่ตั้งใจฟังก็คือนั่นเว้าแท้บาดนี่ว่าเตรียมตัวเอาปากกามาจดโลดเพื่อจะเล่าให้ฟังว่ามนต์ตวาดผีถ้าใครจำคาถานี้ได้ก็ไม่ต้องกลัวว่าผีจะเอามาไปกินผีพ่อหมายแม่หมายต่อให้พ่อผีก็มาทำอะไรไม่ได้จะไปดีแล้วเตรียมตัวเมื่อก่อนพรรษาต้องก็พูดเรื่องคาถากันผีเพจให้ฟังแล้วเสร็จแล้วเป็นยังไงมีใครจำได้มีใครเอาไปทำเลขก็บอกหวยก็เอาอาตมาเนี่ยใครอยากถูกเลขมาบอกแต่ปรากฏว่าบอกแล้วไม่มีใครซื้อเขาซื้อแล้วมันถูกเขาอยากจะเสียเงินเขาไม่ซื้ออย่างที่อาตมาบอกวันนี้ก็เลยจะบอกต่อไปว่าไม่ต้องไปซื้อยามาทาเล็บไม่ต้องไปจ้างเขามาดัดผมให้ดอกไม่ต้องไปซื้อลิปสติกมาทาปากไม่ต้องไปซื้อเสื้อยกทรงมาใส่เราเนี่ยจะมีคาถาตวาดผีมนต์ตวาดผีแล้วก็คาถากันไหลตายพูดถึงตรงนี้ก็อยากจะพูดต่อไปว่าลักษณะอาการตายของคนโดยทั่วไปนี่มันมีอยู่แปลกๆอย่างนี้แหละเพราะว่าคนโบราณก็เคยพูดไว้ให้เราเห็นว่าในอนาคตการพศศาสนาลวงดำ 2,000 ปีปลายเศษไปนู่นถึงเขาแขก1,013 อัปปีเป็นต่างไปเรื่อยๆบุคคลทั้งหลายจะพากันนั่งตายนอนตายยืนตายนี่เดินตายนี่อะไรนอนตายก็คือไหลตายเนี่ย
ท่านกล่าวไว้ในหนังสือโผกหนังสือใบลานหนังสือกาลำพื้นเมืองคนโบราณดูเหมือนจะท่านเหล่านั้นเหมือนกับจะรู้จักเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นล่วงหน้าก็เลยได้เล่าเอาไว้ได้เขียนไว้ในหนังสือโผกหนังสือใบลานอย่างหนังสือลำพื้นเมืองเนี่ยเป็นหนังสือโผกใหญ่พอสมควรแล้วก็เล่ามาตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานใหม่ๆเหตุการณ์ของพระศาสนาเหตุการณ์ของชุมชนบ้านเมืองความเป็นไปดินฟ้าอากาศตลอดทั้งพยาธิโลคาอะไรต่างๆเล่าไว้หมดเลยคล้ายๆกับท่านเหล่านั้นมีญาณทัศนะที่รู้ล่วงหน้าขออภัยเขานำมาเล่าเหตุการณ์ที่มันเข้ากับอาการไหลตายอยู่ในขณะนี้นั่นมีอยู่ตอนหนึ่งที่พวกผู้เฒ่าเล่าไว้ในหนังสือใบลานเรื่องลำพื้นเมืองถ้าเขียนไว้ว่าศาสนาลวงเขาถึงเขตพันที่3หักอาปีเป็นต่างไปเรื่องเลยฟุ้งหมูสังโคเจาะไปบวชน้ำหลังพากันไล่ล่าปลาบ่อตามข้องเขาคือว่าอุโบสถนั้นบ่พากันสุมโสดซะแล้วเมื่อวันที่ผ่าคำนั้นเลยจ่อยบ่อสั่งสอนนี่ข้อนี้ก็มีมากแต่นี่ไม่ค่อยจะลงอุโบสถสังฆกรรมกันดอกตามบ้านนอกบ้านนาต่างองค์ต่างอยู่ตีกองแรงกองดึกขอให้รู้ว่าเป็นวันพระเด้อมาจังหันหลายๆนี่อะไรทำนองเนี่ยและไม่ค่อยจะลงกันจริงๆต่างคนต่างอยู่ถ้าอยู่กันบางอย่างวัดที่ท่านอยู่กันมากๆท่านมีพอท่านก็ลงของท่านเองนี่บางวัดเล็กๆน้อยๆมีพระองค์2 องค์ไม่ค่อยจะสนใจจะเดินไปรวมวัดโน้นวัดนี้บางไม่เอาถือทิฏฐิถือมานะกันไปอย่างนั้นคนโบราณจึงบอกว่าฟุ้งหมูสังโฆเจ้าไปบวชน้ำหลังพากันไล่ล่าปลาบ่อตามข้องเขาคือว่าอุโบสถนั้นบ่พากันสุมโสดเมื่อวัน15 ค่ำนั้นก็เลยจ่อยบ่อสั่งสอนประชันพากันทับทอนถิ่มถมข้องของเก่าปาดิโมกเหล่านี้บ่มีได้สูตรเฮียนแท้แล้วหาแต่ความสนุกเล่นบ่มีเลยสิโออาวตั้งแต่ความสัวหายไปหน้ามนมองตั้งต่อความสัวหายไปหน้ามนมองฝูงหมู่สังฆเจ้าบ่กลัวย่านบาปปาปังว่าแต่เห็นทางสิได้กำฝ่ายทางตนหาบ่ได้อาลัยถึงต่อธรรมพุทโธเจ้ามีแต่เธอมิจฉาทิฏฐิแท้กบกลมกันหันใส่ส่วนว่าผู้ถือธรรมวินัยแท้ๆหาได้ยากแค้นแท้แล้วว่าสั่นคนโบราณพูดนะไม่ใช่มาพูดเอาเองแล้วมาเล่าให้ฟังแม่นจังนับเป็นร้อยเป็นพันก็ตามสร้างหาผู้ถือเที่ยงมันธรรมเจ้าแม่นบ่มีแท้แล้วเกิดเป็นอรัตซี่ขึ้นบ่ฟังคำสั่งสอนสั่งอุปชาผู้บวชให้แท้ๆบ่ยำหยานทอเม็ดง่าบางแห่งเครียดให้อุปชาศึกวันนี้บวชพรุ่งนี้กับอุปชาคนใหม่อย่างนี้ก็มีดูบ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้จึงบอกว่าอุปชาผู้บวชให้แท้ๆบ่ยำหยานทอเม็ดง่าเพราะว่าเมตตาไถ่ผู้โหแห่งธรรมขันธ์ก็บ่กลัวเก่งกันกาวขวัญทั้งผู้ผื่นฟุ้งมูเสนาหน่อยบ่มีกลัวผู้ใหญ่เพราะว่าเด็กหนุ่มหน่อยบ่กลัวเฒ่าแก่ชราบุตรีบุตตาหน่อยบ่ฟังคำพ่อแม่มันสิสอนใจไปแล้วก็เล่าเสยเขาเชื่อโทรทัศน์นู่นเขาเชื่อหนังเชื่อละครเขาจะมาเชื่อพ่อเชื่อแม่หูจักอีหยังเจ้าก็เตะแห้งกินบักหยูมีปลาก็เอาไว้ตะเคียวมากซะอยู่ซื่อๆอยู่สมเท่านี่เขาด่าเอาซ้ำพ่อแม่ก็หันหน้าเข้าฟ้าอยากตายเด้เท่านั้นแล้วบาดเคยบ่ยำเยงหยานตาหน้าเจ้าโคตรว่าซั่นคนทำบุญเขาบ่ได้ย้อนหยานนินทาสับชมเหงไผบ่ถือไผแท้ถือตัวเองอวดฉลาดเพราะว่าผู้ปกครองก็บ่ตั้งเที่ยงมั่นในแห่งของธรรมมีแต่การข่มเหงบ่เที่ยงธรรมทรงไว้อันว่าโจโลนั่นก็มีมากหลายมันบ่กลัวเกงนายเที่ยวระดมเลี้ยวป่นมันจะเป็นแต่นายทั้งกลางวันกลางคืนเที่ยวระดมเลี้ยวป่นเพราะว่าฝูงนายนั่นกินน้ำกันทุก2ว่าซั่นแนะปองให้เขาสัมเติมทาวีเจ้านายก็เอานำกันแนะปองให้เขาสัมเติมทาวีจับบีบขี่กินบีไปเลยหามาปันกันเฮาว่าซั่นก็เลยป่นกันทั้งกลางวันกลางคืนป่นแบบไหนป่นแบบ direction หรือ indirection ป่นทางตรงป่นทางอ้อมก็ได้อยู่ดีๆเอาหนังเอาละครยังมาโต๊ะผ่าตั้งนี่ป่นทางอ้อมแนวนี้เจ้าหลอกปอเอาเงินมาให้คอยไวๆเจ้าทอนมันเอาเงินมาคอยไวๆเจ้าตีเขาขึ้นบ้านเอาเงินมาคอยไวๆเอาหมอลำเอาดนตรีเอาหนังเอาดิสโก้เทคเอามาป่นเอาเงินในกระเป๋าคนนั่นนี่เรียกว่าป่นทั้งกลางวันกลางคืนผิดกฎหมายก็ไม่ผิดทหารกินนำกันจึงบอกว่าเจ้านายบ่ตั้งเที่ยงในธรรมพวกหมู่โจรก็เลยเที่ยวระดมเลี้ยวป่นทั้งกลางวันกลางคืนเที่ยวระดมเลี้ยวป่นว่าซั่นเพราะว่าเจ้านายนั่นกินน้ำกันทุก2เนี่ยปองให้เขาสัมยิงทวีมันหักเป็นดังนี้จึงห่อนแห่งทั้งทรงผู้พวกหมู่เทพผ้าพายบ่แล่เลี้ยงเยี่ยมจึงได้มาเที่ยมเขาหัวใจคนบาปทำให้เกิดอุปราชเกิดมีแท้สู่อันย่ามาฝนตกนั่น
บ่ตามฤดูคือเก่าตกก็หักตกหมากหล่นจนถ่วมตัวแดนแรงก็หักแรงหมากหล่นจนแผ่นดินเป็นผงอันว่าหนาวก็หักหนาวเหลือเกินต่างหลังหลายสันอันว่าฝ่ากระหายกระดอจนว่าพาคนตายต่างหากหลายแนวเป็นนับบ่ท้องถึงได้ฝูงงูโลฆ่าไข่วัดไอพญาตเพบางพองเป็นขี่กากเหือนฮิตหายขี่กากสู้บางพองเป็นวัดไข่ไอกระยือเหือดหาบางพองลื้อถ่องปูมรวงถ่องไข่บางพองขี่มาหลอดปอดแปดให้เบิ่งเลยบ่ขาดสายส่วนว่าฝูงงูสัตว์หายงูสัตว์หายอันตรายมีมากเกิดขึ้นทั่วภาคพื้นดินดันทั่วไปฝูงงูแม่งหมดใหม่กับเกิดมีพิษไผไปตามติดต่อตายต้นเมียนแม่นว่าความตายนี่ก็มีมาแปลกๆบ่ได้เป็นดังดำเดิมเขาเกาหลังล่างคนนั่นกินเขาหนามนำกันพัดลมเท้าเลยดาวดิบตายจ่อยบ่ขึ้นล่างคนนอนในห้องนำกันบ่หันตื่นบ่หาปุ๊กลุกขึ้นตายแล้วแต่หึงไหลตายอันนี้นะเขาเวลาได้พูดอย่างนี้สอนไว้ล่างคนนอนในห้องนำกันบ่หันตื่นบ่ปุ๊กลุกขึ้นบ่ตายแล้วตั้งแต่หึงล่างคนไปบ่หันตึงห้องขึ้นต้นกระหล่มเท้าเลยแล้วหมุดหมอดเมียนตายสับบ่ขึ้นอุบานี่มีมากเลยหลายบ่จักพรรณนานับอ่านดูไปได้เพราะว่าทั้งดินฝ่าฝนบ่มากคือเก่าคนบ่ถือเหตุเข้าข้องพระเจ้าแต่ปฐมว่าซั่นมันเป็นอย่างนั้นเทวดาก็เลยบันดลเขาหัวใจไปต่างๆตกระหว่างศาสนาเครื่องข่อยทำให้เกิดเป็นเอาละเนาะผู้ภาษาพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาเว้าให้ฟังนี่คือคนโบราณพูดเอาไว้ในหนังสือลำพื้นเมืองมีจำนวนมากนะขอพูดเพียงแค่นี้เราให้ฟังนี่คือโรคไหลตายคนโบราณก็ได้พูดไว้แล้วมันจะตายกันอย่างง่ายดายที่สุดที่นี่ทำยังไงจะไม่ไหลตายทาเล็บแดงๆกันได้ไหมทาปากแดงๆกันได้ไหมดัดผมเหมือนผู้สาวกันได้ไหมซื้อเสื้อยกทรงซื้อสินมาใส่กันได้ไหมบ่ได้บางคนเกิดมาตายเมื่อแล้วแต่ในท้องก็มีบ่หันได้ไหลตายนี่คือความจริงของธรรมชาติเกิดแก่เจ็บตายสัพยานมันยังถ้าทำคุณงามความดีไว้ให้พร้อมทำดีไว้ก่อนตายนี่เตรียมตัวไว้ก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแรงเตรียมแบงก่อนไปเตรียมใจก่อนสู้อยู่อย่างเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาจะเป็นจะตายไปไหนมาสิสำนี่สิไปหาญาติถ้าหากเรารู้จักตัวของเราให้ดีๆมีสติสัมปชัญญะสิญาณอีหยังหนอสัมตายกับเกิดมันก็คือนอนหลับกับตื่นขึ้นมาเท่านั้นเองพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเอ๋ยเรานอนหลับทุกคืนหูเมื่อบอกว่ามันหลับยามใดบ่เมื่อจ้อยตื่นขึ้นมามื้ออื่นเช้าเฮ้ยจะมันหลับยามใดลองซ้อมดูดีๆสิว่าเวลาหลับมันหลับเวลาไหนหลับกับตื่นมันแยกกันตรงไหนดูสินอนหลับทุกคืนรู้จักไหมว่ามันหลับเวลาใดตื่นมาแล้วจึงรู้ว่าโอ้ยจะมันหลับหลับยามใดนี่แหละคือความไม่เข้มแข็งของสติสัมปชัญญะคนที่มีสติสัมปชัญญะจะรู้เท่าทันไม่อาการนอนหลับการหลับคือการตายน้อยตื่นขึ้นมานั่นก็คือการเกิดอีกแรงมาก็ตายต่อตื่นขึ้นมาก็เกิดอีกเกี่ยที่เรียกว่าตายน้อยนี่ตายชั่วขณะตื่นชั่วขณะอยู่เสียตายแล้วเกิดแล้วตายเวลาหลับก็ตายน้อยตื่นขึ้นมาก็เกิดอีกทีนี้มันก็มีอีกตายใหญ่ก็คือตายหามไปฝังเลยหามไปเผาเลยอย่างอาตมานี่หน้ากุฏิขุดไว้แล้ว ขุดไว้ให้ยังเตรียมฝังบอกพระเนนที่วัดบอกตลอดถ้าผมตายไม่ต้องยุ่งยากลำบากนะฟืนที่วัดเรามีเยอะกว่าขนมาสมเข้าทันทั้งหลายก็ได้มาติกาบางสกุลกันเสร็จเรียบร้อยคุณงามความดีทั้งหลายผมก็ได้ทำไว้แล้วถ้าหาชาติหน้ามีท่านก็ไม่ต้องห่วงผมท่านทั้งหลายจงห่วงตัวท่านประพฤติปฏิบัติธรรมเท่าที่ครูบาอาจารย์ได้สอนไว้ให้มันจะมีอะไรมากกว่าการตายก็เหมือนการนอนหลับถ้ามีสติสัมปชัญญะโอ้ยตั้งใจตายอย่างสบายแฮพระอริยเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านไม่อยากตายท่านไม่อยากอยู่นาพินันทามิมรณังนาพินันทามิชีวิตังเราไม่ชื่นชมกับชีวิตที่มีอยู่แล้วก็ไม่ชื่นชมกับความตายที่มาถึงกาลันจะปฏิกังเขวะนิปิสังวัตโพยถาเรากำลังรอคอยเวลาตายมาถึงเหมือนลูกจ้างเราคอยความสิ้นไปแห่งเวลาแห่งการทำงานอย่างนี้สัมปชานโนปฏิสโตเรามีสติสัมปชัญญะอยู่ท่านทั้งหลายเคยสังเกตเห็นตะเกียงที่หมดน้ำมันกำลังจะมอดไหมเวลาตะเกียงหมดน้ำมันก็จะแดงหลีลงเวลามันจะมอดมันก็มีไฟลุกวาบขึ้นมาซะก่อนแล้วมันก็มอดปั๊บก่อนที่เราจะหลับก็ไม่ผิดกับตะเกียงตัวที่มันจะมอดมันหมดน้ำมันแล้วมันก็จะดับไปเวลาจะตายกับเวลาจะนอนหลับไม่ผิดกันเหมือนกันเป๊ะเลยถ้าหากท่านมีสติสัมปชัญญะรู้จักเวลานอนหลับอย่างเงี้ยท่านก็จะรู้จักเวลาตายไม่มีอาการไหลตายเลยไม่มีอาการหลงตาย
พระพุทธเจ้าท่านพูดบ่อยๆ ท่านมีโอกาสเปิดพระไตรปิฎกนะไปเปิดพระไตรปิฎกสังยุตตนิกายมหาวารวรรคเล่มที่19ข้อที่1347หน้าที่404ฉบับภาษาบาลีสยามรัฐถ้าเป็นฉบับภาษาไทยก็จำไว้ให้ดีว่าเล่มที่19มหาวารวรรคสังยุตตนิกายข้อที่1347แต่หน้ามันอาจจะไม่ตรงกันพระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสไว้บ่อยๆอยู่ในทีปโสตนี่ท่านก็พูดตอนสุดท้ายท่านจะบอกว่าบุคคลผู้มีสติอยู่ทุกลมหายใจเนี่ยจะรู้จักชีวิตแม้แต่เวลามันจะตายดูตนเองตายเหมือนกับดูตะเกียงหม้อเสยยถาปิภิกเวเตลัญจะปฏิจจวัตตินจะปฏิจจเตระปทีโปชาเยยะตะเสวะเตระสะจวัตติยาจะปริยาธานาอนาหาโรนิพพายยะขออภัยพูดเป็นภาษาบาลีท่านทั้งหลายอาจจะค่อนข้างจะฟังยากสักหน่อยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแปลให้ท่านทั้งหลายฟังพระศาสดาทรงกล่าวว่าภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนประทีปน้ำมันจะพึงลุกโพลงได้ก็เพราะอาศัยน้ำมันและไส้เพราะหมดน้ำมันและไส้ประทีปน้ำมันไม่มีเชื้อพึงดับไปฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุดก็รู้ชัดว่าเวทนามีกายเป็นที่สุดเมื่อเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุดก็รู้ชัดว่าเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุดเห็นไหมถ้าบอกว่าชีวิตปริยาฐานาชีวิตปริยันติกังเวทนังเวทยมีติปชานติกายสัพเพทาอุทังชีวิตปริยาฐานาอีเทวสัพพเวทยิตานิอภินันทิตานิสีติภวิสสันติติปชานติก็รู้ชัดว่าเวทนาทั้งหมดในโลกเนี่ยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุดเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุดย่อมรู้ชัดว่าเวทนาทั้งหมดในโลกนี้แหละอันไม่น่าเพลิดเพลินไม่น่ายินดีจักเป็นของเย็นเพราะสิ้นชีวิตเบื้องหน้าแต่กายแตกผู้ที่มีสติอยู่ถึงขนาดนี้จะรู้ชัดเลยว่าเราจะตายแต่จะเรียกเพื่อนเรียกพุ้งก็อยู่กับลูกกับเต้าก็จะบอกว่าลูกเอ้ยหลานเอ้ยปู่จะไปย่าจะไปพ่อใหญ่แม่ใหญ่จะไปนี่จากเจ้าละเด้อมีอะไรก็สั่งเสียได้แต่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็จะบอกลูกศิษย์ลูกหาว่าท่านทั้งหลายตั้งออกตั้งใจประพฤติคุณงามความดีมีสติสัมปชัญญะนะผมจะจากไปแล้วไม่ใช่ผมตายร่างกายเนี่ยมันจะแตกสลายกับเพื่อนมานี่พระนักปฏิบัติที่ท่านมีสติสัมปชัญญะท่านจะรู้อย่างนี้ไม่มีดอกจะมากระวนกระวายย่านตายแล้วพระศาสดาท่านทรงกล่าวเอาไว้ว่าบุคคลผู้มีสติอยู่ทุกลมหายใจนั้นแหละจะไม่มีอาการไหลตายอานิสงส์ของความเป็นผู้มีสติอยู่ทุกลมหายใจจะไม่มีอาการหลงทำกาละคือไหลตายไหลตายและจะมีพูดอีกว่าผู้ที่มีศีลนั่นอีกเหมือนกันจะไม่มีโอกาสไหลตายบุคคลที่ตายส่วนมากเนี่ยส่วนมากที่ย่านตายนั่นคือไม่มั่นใจในการดำเนินชีวิตไม่มั่นใจในการประพฤติปฏิบัติว่าเรามีศีลหรือไม่เรามีคุณงามความดีพร้อมที่จะตายแล้วมันไม่กลัวตายดอกอย่างอาตมานี่ตั้งใจตายอยู่เป็นประจำหลักไม่ใช่อยากตายไม่ใช่อยากอยู่วันก่อนวันที่24นั้นไปเทศที่จังหวัดอุบลราชธานีวันเทศบาลแห่งชาติรถวิ่งเลยจังหวัดสกลนครไปเพราะเราจะต้องออกตั้งแต่ตี 2วิ่งเลยสกลนครไปอาตมามีความคิดอันหนึ่งว่าตอนเดินมาขึ้นรถก็มีความรู้สึกขึ้นมาทันทีว่ากลางคืนถ้ารถมันวิ่งไปเดินมืดๆเนี่ยถ้าเกิดไฟมันดับปั๊บลงไปนี่เราจะทำยังไงฟิลมันขาดในคนขับก็มองไม่เห็นถ้าเกิดในทางโค้งก็จะหักไปยังไงก็คงจะต้องไปชนต้องลงตะคองจะต้องคว่ำจะต้องตายกันบ้างถ้ามีรถหน้าสวนมาไฟเราดับเราไม่เห็นอะไรเราอาจจะต้องถูกชนแน่ๆความคิดมันรู้ฟับขึ้นมาอย่างนี้มือก็เลยล้วงใส่ลงไปในย่ามไปเอาไฟฉายก็เลยถือไฟฉายไว้ในมือว่าถ้าเกิดรถมันวิ่งไปในเครื่องไฟมันดับฟิวมันช็อตอย่างนี้เราจะทำยังไงมันคิดอย่างนี้พอเลยจังหวัดสกลนครไปฟิวขาดจริงๆปั๊บมืดตื้อๆเลยคนขับไม่รู้จะทำยังไงกำลังวิ่งเหยียบไป100เต็ม100เลยอาตมาก็ควักไฟฉายออกมาฉายให้เขาเห็นนี่คืออะไรนี่ก็คือการไหลตายอีกชนิดหนึ่งอีกเหมือนกันคือเรามีสติสัมปชัญญะรู้ให้มันเท่าทันวันก่อนนู่นปีที่แล้วก็ไปเทศที่จังหวัดอุบลอีกเหมือนกันนั่งรถไปเนี่ยนั่งไปข้างหน้าวันนั้นอาตมาเป็นไข้ด้วยจะไม่ไปก็ไม่ได้เขานิมนต์ข้ามปีข้ามเดือนเอาไว้ด้วยคนที่นิมนต์ก็เป็นคนที่มีอุปการะแกมาถวายเงินซื้อที่ดินขยายวัดขุดสระร่วมกับฝรั่งนี่แหละ
นึกถ้าไม่ไปก็ไม่ได้เป็นใครก็ต้องเดินทางไป ในขณะที่นั่งไปในคนขับก็ค่อนข้างจะเมาขับรถเร็วมากเลยใจมันก็คิดว่าถ้าเกิดรถอุบัติเหตุมาเนี่ยคนเต็มข้างหลังเนี่ยเขาจะเจ็บจะปวดเขาจะล้มจะตายเพราะเขามาฟังเทศเราปรากฏว่าวันนั้นจากนิคมคำสร้อยไปคนก็ไปด้วยเยอะเลยรถไป 2-3 คันจะไปฟังเทศอาจารย์สมภพที่อำเภอพนาจังหวัดอุบลแล้วมาก็นั่งไปกำหนดสติอยู่ทุกลมหายใจมีสมาธิอยู่ตลอดในลมหายใจพอดีควาย2 ตัวมันวิ่งไล่กันขึ้นมาบนถนนตัดนะพอมองเห็นปั๊บพอดีในใจมันก็บอกว่าตายเตรียมตัวตายเพราะรถไม่มีทางหลีกเลี่ยงที่มันก็วิ่งเข้าสู่สมาธิปั๊บเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพูดง่ายๆว่าตั้งใจตายเราไม่เอาอีกแล้วร่างกายสังขารอะไรต่างๆไม่เอามันทั้งนั้นปล่อยวางเลยปั๊บจิตมันก็วิ่งเข้าสู่ความสงบรถมันก็ชนโครมขณะที่มันชนควายมันก็ไถกันลงไปในถนนเลยปรากฏว่าควายก็ตายลุกไม่ขึ้นเลยอยู่กับที่เลยตัวหนึ่งก็ตะเกียกตะกายไปรถก็ยับเยินข้างหน้าไม่มีใครเจ็บใครปวดออกมาจากสมาธิพอนั่งไปด้วยกัน2 รูปคำแรกที่อาตมาพูดออกมาว่าสมาธิคุณเป็นอย่างไรท่านที่นั่งไปด้วยก็คือพระที่ไปด้วยกันเนี่ยบอกว่าสบายมากว่าอย่างนี้เราคุยกันนี่คือคำแรกเมื่อรถชนตู้ลงไปเนี่ยไถกันไปกับควายลงไปข้างถนนเนี่ยควายก็นอนหมอบอยู่ตรงนั้นขี้เต็มหัวรถเลยอีกตัวหนึ่งก็ตะเกียกตะกายขาลากไปคนในรถก็ตกตะลึงพอรถจอดได้สนิทอีกองค์หนึ่งท่านจะมีสติบอกคนขับรถว่าอย่าเบรกส่วนอาตมานั้นวิ่งเข้าสมาธิเงียบพอหยุดได้เปิดประตูปั๊บถามเพื่อนกันว่าสมาธิคุณเป็นอย่างไรท่านองค์นั้นบอกว่าสบายมากอันนี้ก็มีคาถากันไหลตายไว้นะคาถากันไหลตายได้จะเล่าให้ฟังท่านคงจะใจร้อนรอคอยหน่อยได้จะเล่าให้ฟังนี่มันเป็นอย่างนี้เราจะต้องมีสติมีสัมปชัญญะอยู่นี้อะไรจะเกิดขึ้นส่วนมากคนไม่มีศีลส่วนมากคนไม่มีสตินะที่ไหลตายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยที่ไปอยู่ในต่างประเทศในต่างแดนคิดถึงบ้านคิดถึงท้องมีความตึงเครียดหน้าที่การงานหนี้สินพลังบีบคั้นนอนบางทีเกือบจะไม่หลับนอนหงายมือไกลหน้าผากพลิกไปพลิกมาฟ้าแจ้งจางปางแล้วก็ไปเจองานหนักอีกคิดอะไรเสมอคิดว่าเงินเดือนออกได้เท่านี้จะส่งไปใช้นี่เท่านั้นยิ่งอยู่ในซาอุดิอาระเบียเงินเดือนออกช้าๆอืดอาดโอ้จะบ้ากันตายแล้วก็มีอาการไหลตายอีกเหมือนกันทางซาอุดิอาระเบียหลับตายไปเลยส่วนมากนั้นเราจะเห็นได้อันที่น่าคิดมากที่สุดอาตมาเคยไปอยู่มาหลายเมืองเคยไปช่วยเหลือคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยากตนเองต้องไปติดคุกพอถูกแขกฟ้องกลับบางครั้งยังไม่มีเหตุผลเขาจับเข้าคุกซะก่อนเราก็พอใจติดคุกเพื่อการกุศลช่วยคนงานไทยเราเหมือนกันมีความรู้สึกอย่างนี้แต่ปรากฏเห็นเป็นจำนวนมากคนไทยที่ไม่รักตัวคนไทยที่ไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมไปถึงกฎหมายเข้ารุนแรงมากไม่ให้กินเหล้าเมายาตนเองไปต้มแล้วก็กินขายร่ำรวยเพราะขายเหล้าเนี่ยเป็นจำนวนมากแต่เสร็จแล้วเงินจำนวนนี้ก็ไม่ทำให้เขาร่ำรวยหรอกเขาก็มาใช้ฟุ่มเฟือยไปการที่เขาตามบางคนเนี่ยสมัครไปทำงานเมืองนอกไม่ไปทำอะไรไปทำเหล้าขายขอให้ท่านได้ไปเล่นไฮโลอีตรงนี้เองบางคนเงินเดือนออกหมดเนื้อหมดตัวพวกเล่นไฮโลไม่รู้จะทำยังไงสารพัดจะโกงกันฝังแม่เหล็กอยู่ในมือก็เอาลักษณะเช่นนี้เข็นฆ่ากันทั้งทางตรงและทางอ้อมเมื่อไม่มีเงินมีทองหมดหลวมเนื้อหลวมตัวไปเล่นแล้วก็เสียอกเสียใจนอนกัดกลุ้มตายไปเลยก็มีตึงเครียดกันไปอย่างเงี้ยและสิ่งที่น่าคิดเองหนึ่งก็คือเหล้านั่นแหละไปอยู่เมืองนอกบางคนไปต้มเหล้าขายบางคนไม่ต้องต้มกินสดๆเลยเหล้านี่ทำด้วยวิธีเราไปซื้อยีสต์มายีสต์เป็นกระป๋องที่เขาเอามาใส่ขนมปังทำให้ขนมปังมันฟูแต่คนไทยเราไม่อย่างนั้นซื้อมาทำเหล้าให้มันเป็นเหล้าโทเป็นไว้เพิ่นปรวาเด้แล้วก็ไปซื้อแอปเปิลซึ่งราคาถูกไม่เหมือนเมืองไทยมาหั่นฝานดีๆก็ใส่เข้าไปในกระติกเรียบร้อยก็ใส่ยีสต์เข้าไปใส่น้ำเข้าไปแช่หมักไว้เอาไปซุกไปซ่อนไว้อย่างดีกว่าเจ้านายเขาจะเห็น3 วันยีสต์มันออกฤทธิ์ซะแล้วทีนี้มันเป็นสาขึ้นมาที่ภาษาฝรั่งเรียกว่าด็อกสตินเนี่ยอย่างนี้ลิคเวอร์หรือว่าด็อกสตินเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้มันเมามันเป็นสามาเป็นเหล่าโทษนั่นแหละแล้วมันก็หอมกลุ่นเลยถ้าใส่เข้าไปกระป๋องหนึ่งกลัวมันไม่แข็งพอใส่เข้าไปทั้ง2 กระป๋องเลยหอมกลุ่นแข็งมากกินแล้วก็เมาตีนตบตะกะแตนไปเลยกงเดียวเนี่ยเมาจำหน้ากันไม่ได้แล้วบางทีตีกันเลยบักนามหมาว่าสัน
อยู่ด้วยกันห้องเดียวกันเลยเห็นหน้ากันเป็นหมาเลยดูสิมันจำไม่ได้จำชาติกันไม่ได้เป็นชาติไทยมาเดินบักชาติหมาบริษัทอยู่ห้องเดียวกันตีกันอยู่บนเตียงเดียวกันโอ้ยสงสารนี่ดูสิกินจนจำหน้ากันไม่ได้เห็นหน้ากันเป็นหน้าหมาบักหน้าหมาบริษัทนั่งเขาบักชาติหมาบริษัทมันเป็นถึงขนาดนั้นเหล้าพวกนี้ทำลายที่ไปต้มกันไม่รู้กี่ดีกี่จุดไฟพึบแล้วก็กินแล้วมันทำลายขนาดไหนเนี่ยตัวยีสต์พวกเนี้ยเมาบางทีทำลายประสาททำลายสมองกินแล้วให้หลับไปเลยหลับไปจะได้ลืมเป็นหนี้ลืมเป็นสินเซาเป็นหนี้เซาเป็นสินเซาเป็นผัวเซาเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ต้องรับผิดชอบโว้ยคิดไปมันก็คลุ้มโว้ยเงินเดือนก็ได้น้อยเงินเดือนก็ไม่ออกกินให้มันลืมไม่จะลืมธรรมดาเลยหลับหายไปเลยทีนี้ไม่ฟื้นมาเลยก็มีบางทีหนักกว่านั้นเอายีสต์มาทำเหล้าแล้วยังไม่ต้มไม่กันกินมันสดๆเนี่ยไอ้พวกนี้มีอันตรายมากขึ้นหัวขึ้นตาเมื่อตามัวตาบอดมันมาก็เยอะแล้วก็ยังไม่เข็ดไม่หลับอาตมาไม่เคยไปดูคนงานไทยที่ทำงานอยู่สิงคโปร์ไม่ทราบว่าจะกินเหล้ากันอย่างนี้หรือเปล่าถ้ากินยีสต์เหล้ายีสต์ที่มาทำกันเนี่ยแน่นอนท่านจะหลับไปไม่ต้องฟื้นเลยเพราะมันไม่มีสติคนที่นอนไหลตายนั่นคือคนไม่มีสติพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าบุคคลที่มีสติอยู่ทุกลมหายใจเนี่ยอย่างน้อยสันโตเจวปณีโตจะอาศัยจนะโกปนุปเนจะปาปะเกกุสเลธรรมเมธานาโสนตรธาเปติบูปัสสเมติข้อภัยพูดเป็นภาษาบาลีอย่างน้อยถ้ามีสติอยู่ทุกลมหายใจอยู่อย่างนี้จะทำให้เกิดความสงบความปราณีตความเย็นชื่นใจความคิดฟุ้งซ่านรำคาญอักบาปอกุศลทำอันลามกเกิดขึ้นแล้วอันตรธานไปทันทีถ้ามีสติอยู่ทุกลมหายใจแล้วยิ่งกว่านั้นท่านบอกว่าทำให้เป็นผู้บรรลุธรรมตั้งแต่โสดาบันสิกทาคาอนาคาอรหันต์แหละในชาตินี้ทำไมได้ถึงอรหันต์เป็นอนาคาหรือลดหย่อนลงมาจากนั้นก็จะเข้าถึงกระแสแห่งธรรมและที่แน่ๆที่สุดคือไม่ทำอาการไหลตายไม่หลงตายไม่หลงทำการละจะหลงยังไงมันรู้มันเห็นอยู่อย่างนี้ทุกลมหายใจเพราะนั้นในภาษาบาลีบอกชีวิตปริยันติกังเวทนังเวทยมาโนชีวิตปริยันติกังเวทนังเวทยมีติปชานติเสวยเวทนาไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์อสุขมสุขะก็ทราบชัดว่าเวทนานี้มีที่สุดแห่งชีวิตแต่ตายที่สุดแห่งชีวิตคือตายก็รู้นี่ชีวิตปริยันติกังเวทนังเวทยมีติปชานติปชานติทราบชัดรู้ชัดว่าจะถึงที่สุดแห่งชีวิตจะตายก็รู้แต่เราก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะความง่ายจนเกินไปแล้วก็ไม่สนใจกันไม่มีสติอยู่แล้วก็ยังเอาเหล้าเอายาทานังอะไรมากินกันทำลายสติลงไปแน่นอนมันต้องไหลตายไม่ไหลตายก็ขี่รถไปชนตายอะไรตายนั่นปัญหาที่มันประดังประเดมานั้นแก้กันไม่ได้แล้วก็มาทำลายสติสัมปชัญญะคลุ้มคลั่งหลับไหลไปเลยเงียบหายไปเลยเนี่ยที่นี่คาถากันไหลตายเอาขออภัยเดี๋ยวเวลามันจะหมดซะก่อนท่านที่ปรารถนาคาถากันไหลตายมนตวาดผีคาถากันไหลตายเตรียมกระดาษจดไว้ให้ดีจะขอบอกเป็นภาษาบาลีคาถาอันนี้เรียกว่าป้องกันสารพัดภัยกันไหลตายตวาดผีได้อย่างสบายมากมีกี่คำขึ้นต้นด้วยคำว่าคเตสิกิงกรณาอหังปิตังชนามิเอาละนะนี่เพียงแค่นี้คาถานี้ไกลไปสวดร้องท่องบนที่ในทุ่งในท่าในป่าในเขาขึ้นเครื่องบินลงรถลงเรือรับรองป้องกันสารพัดภัยตายก็ไม่ต้องกลัวคเตสิกิงกรณาอหังปิตังชนามิก่อนหลับก่อนนอนตื่นขึ้นมาพูดก่อนจะนอนเอารับรองไม่มีอาการไหลตายทีนี้ยังไม่แปลให้ฟังนะอย่าเพิ่งอยากจะรู้คำแปลเรื่องของเรื่องมีเรื่องเล่าเอาไว้ในพระไตรปิฎกนี่แหละสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านเล่าให้พระเนนทั้งหลายฟังคือในสมัยก่อนนู้นล่วงการก่อนพระพุทธกาลผ่านมาสำนักที่สาป่าโมกที่เมืองตกศิลาเป็นศูนย์รวมแห่งการศึกษาวิชาการต่างๆลูกเศรษฐีกรุมพีและผู้มีอันจะกินตลอดทั้งกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลในแว่นแคว้นต้องส่งไปเรียนที่นั่นวิชาการต่างๆมันรวมมันอยู่ที่ตกศิลาศูนย์รวมการศึกษามีลูกของผู้มีอันจะกินคนหนึ่งถูกส่งไปเรียนด้วย
คนนี้เป็นคนขยันมากเลยเป็นคนขยันเอามากๆก็ไปอาศัยอยู่กับอาจารย์ที่สาปาโมกเพื่อจะไปเรียนหนังสือเรียนเอาวิชาเอาความรู้ปรากฏว่าหัวแกไม่ดีมากหัวแกทึ่มมากตั้ง5 ปี6 ปี7 ปีแกก็ไม่ได้อะไรแต่แกขยันตื่นดึกลุกเช้าซักผ้าขี่ตีผ้าอ้อมครูบาอาจารย์ลูกเต้าโอ้ยตักน้ำตำข้าวปลาฟืนโอ้ยงานนี้ไม่ต้องตักเตือนแกเก่งครูบาอาจารย์ก็รักเหมือนลูกแต่ก็เสียใจช่วยอะไรแกไม่ได้เพราะแกไม่จดไม่จำอะไรเลยหัวขี่เลยคืออาตมานี่ล่ะอาตมานี่ยอมแพ้ให้ไปเรียนอะไรก็ไม่ได้สอบอะไรไม่ได้แต่ชั้นป .4 นักธรรมตีก็บ่ได้เป็นอีหยังได้อีกบ้างเป็นเจ้าอาวาสก็เป็นไม่ได้ก็เลยรอดตัวไปไม่ต้องเป็นอะไรเป็นอาจารย์สมภพพอเที่ยวไปเที่ยวมาตลอดมันบ่ได้อีหยังน้ำหมู่เดี๋ยวเขาจะให้เป็นหยังคนแนวนี้อันนี้ก็เหมือนกันคนนี้แกไม่ได้อะไรเลยไปเรียนคาถาอะไรไปเรียนอะไรก็ไม่ได้ทีนี้อาจารย์ก็บอกว่าเธอคิดถึงบ้านไหมบอกคิดถึงมากเลยอยากจะกลับพาราณสีคิดถึงพ่อคิดถึงแม่แล้วกันอาจารย์ก็บอกฉันก็สงสารเธอก็อยู่มานานฉันรักเธอเหมือนลูกเหมือนเอาเถอะนะถึงเธอจะเรียนไม่จบเรียนอะไรไม่ได้เหมือนคนอื่นเธออย่าน้อยอกน้อยใจเลยลูกอาจารย์ก็ปลอบใจลูบหลังลูบไหล่ตบหัวจับหัวบอกลูกพ่อรักเหมือนลูกนั่นแหละเมื่อลูกเรียนไม่ได้หัวไม่ดีสมองไม่จดจำเหมือนคนอื่นก็อย่าเสียใจเลยลูกตั้งใจเรียนเอาคาถาพ่อจะให้คาถาแล้วเธอกลับบ้านรับรองไม่มีอันตรายโพยภัยอะไรป้องกันตนเองได้เธอจงเชื่อฟังครูบาอาจารย์เคารพนับถือนะนบใส่ก้าวเท้าใส่หัวให้เคารพครูบาอาจารย์เคารพพ่อแม่นี่คาถานี่มันคลำหน่อยนะคลำคือต้องเคารพเชื่อฟังพ่อแม่เคารพครูบาอาจารย์นบใส่ก้าวเท้าใส่หัวเท่านี้เองเธอจะไม่มีอันตรายโพยภัยใดๆและจะสวัสดิภาพปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเธอเริ่มเรียนคาถานี้เลยอาจารย์ก็จดคาถาให้ว่าคเตสิกิงกรณาอหังปิตังชนามิข้อนี้แกก็ดีใจเอาล่ะฉันจะเรียนเอามันแค่นี้ละ7 ปีไม่ไหนอะไรก็ให้มันได้แค่นี้แกก็เรียนเอาไปมาแกก็ได้อาจารย์ถามว่าเธอได้หรือยังได้แล้วไหนลองเล่าให้ฟังที่แกเล่าปลอเลยคเตสิกิงกรณาอหังปิตังชนามิเอาล่ะแปลว่าเธอได้เธอจงระลึกถึงครูบาอาจารย์เธอจึงเชื่อฟังพ่อแม่แล้วเธอจึงท่องคาถานี้ในจิตในใจให้ขึ้นใจตลอดไม่ว่าเธอจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะไปไหนตื่นดึกลุกเช้าเวลาใดก็ตามตื่นมาเธอพูดคนนี้แกก็เชื่อและก็ได้กลับบ้านสมใจนึกบางลำพูในขณะที่แกกลับไปบ้านพ่อแม่ก็ดีใจเลยแม้ลูกจากไปเรียนสำนักที่สาปาโมกคงได้ปริญญามาตั้ง7 ปีมากราบพ่อแม่เคารพครูบาอาจารย์ท่านบอกให้กราบพ่อกราบแม่ให้เชื่อฟังเคารพลูกดีใจที่ได้มาพบพ่อพบแม่พ่อแม่ก็บอกพ่อแม่ก็แสนจะดีใจลูก7 ปีที่เธอจากไปเธอได้อะไรให้พ่อแม่ชื่นใจบ้างลูกนี่เป็นคนหัวไม่ดีเรียนอะไรก็ไม่ได้หรอกพ่อแม่ตั้งใจที่สุดมันก็ไม่ได้มันฝึกลูกก็ได้แต่คาถาได้คาถาอะไรลูกมนต์ตวาดผีคาถากันไหลตายไหนลองเล่าให้พ่อฟังสิแล้วแกก็เล่าให้ฟังคเตสิกิงกรณาอหังปิตังชนามิเท่านี้เองโอ้ยพ่อกับแม่ผิดหวังเหลือเกินนึกว่าลูกจะได้เป็นนักปราชญ์บัณฑิตกลับมาจะได้ไปทำงานเป็นบัณฑิตเป็นปุโรหิตของพระราชาที่ไหนได้มาได้มนต์แข่เหล่เท่านี้ก็อาจารย์ท่านให้ระลึกถึงบุญคุณเสมอให้เชื่อฟังพ่อแม่จะดูถูกจะเหยียดหยามว่าลูกไม่มีความรู้7 ปีได้แค่นี้ลูกก็โกรธไม่ได้ถ้าโกรธแล้วคาถานี้ก็จะไม่ดีถ้าเกลียดชังพ่อแม่ถ้าไม่เชื่อฟังพ่อแม่คาถานี้ก็จะไม่ดีต้องเคารพครูบาอาจารย์แกครับบริกรรมของแกว่าของแกเรื่อยเปื่อยไปเอาละเป็นว่าวันหนึ่งแกนอนตื่นขึ้นแกก็พูดวันหนึ่งพระราชาแห่งพระเจ้าพมทัตแห่งกรุงเมืองพาราณสีเนี่ยก็ปลอมพระองค์ปลอมตัวออกมาเที่ยวดูพระศกในกรไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร์เขาดูเย็นเป็นสุขกันฉะไหนถ้าไปในนามพระราชาเขาแต่งอะไรผักชีโรยหน้าเหมือนในหลวงจะมาบ้านเราทรงพระเจริญธงทิวปิวสวัยเราจะต้องไปเหมือนสามัญชนนั่นก็ลอบออกมาในพระนครจนออกมาถึงบ้านของนายคนนั้นพระเจ้าอยู่หัวก็แอบเข้าไปใต้ต้นมะขามอยู่ใกล้ๆบ้านบังเอิญเห็นโจรกำลังแทะบ้านกำลังปีนขึ้นไปหน้าต่าง 2-3 คนบ้านก็เป็นบ้านค่อนข้างจะมีอันจะกินนะจึงส่งลูกไปเรียนเมืองนอกถึงตะกัศิลาได้
แต่บังเอิญในขณะนั้นนายคนนั้นแกนอนหลับแล้วแกตื่นมาพอดีพอตื่นขึ้นมาแกก็บอกว่าคเตสิกิงกรณาอหังปิตังชนามิโจรโดดเลย3 คนนี่โดดหน้าต่างเลยวิ่งตำไม้ตำไล่พระราชาแปลกใจนี่มันอะไรกันแน่ในที่สุดก็เลยขึ้นไปเห็นคนนี้เติดมาก็เลยถามว่าท่านพูดอะไรเมื่อกี้เนี่ยฉันเห็นพวกโจรอยู่ตรงนี้ก็โดนลงหมดคนนี้แกไม่รู้จักพระราชาก็บอกว่าผมเสกคาถาตวาดผีคาถากันไหลตายพระราชาบอกว่าเข้าท่าท่านสอนให้เราได้ไหมบอกได้แต่ท่านจะต้องเชื่อฟังครูบาอาจารย์ต้องเคารพนะและลึกถึงถ้าท่านไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ถ้าท่านไม่เคารพพ่อแม่คาถานี้จักไม่ดีเลยพระราชาก็บอกว่าเอาละเราจะเชื่อฟังเราจะเคารพแต่เคารพท่านก็กราบสิก็กราบพระราชากราบแล้วแกก็ไม่รู้ว่าเป็นพระราชากราบแล้วแกก็สอนคาถาให้คเตสิกิงกรณาอหังปิตังชนามิให้เจ้าเชื่อครูบาอาจารย์ให้เจ้าเคารพพ่อแม่เชื่อฟังพ่อแม่และให้ท่านท่องบนอยู่ตลอดกาลไม่ว่าจะหลับตื่นยืนเดินนั่งนอนหลับแล้วไปตื่นขึ้นมาแล้วเสกพูดต่อท่านทั้งหลายกลัวผีแม่ไม้กลัวไหลตายเสกดินอนตื่นขึ้นยามแล้วก็เสกว่ามันไปอย่างนี้เสร็จแล้วพระราชาก็ได้แล้วก็กลับไปสู่พระบรมมหาราชวังไม่ได้บอกว่าตนเองเป็นพระราชามีอยู่วันหนึ่งพระราชาท่องมนต์นี้จนขึ้นใจยิ้มแย้มแจ่มใสวันหนึ่งในขณะที่ช่างกำลังตัดผมพระราชานะตัวต่อตัวนะอยู่ด้วยกันช่างตัดผมกำลังตัดผมแล้วช่างตัดผมนี่ก็ไปฝนมีดไปรับมีดโกนพอรับมีดโกนแล้วพระราชาก็พูดว่าคเตสิกิงกรณาอหังปิตังชนามิคนที่กำลังฝนมีดโกนอยู่นี่ก็ก้มลงกราบหน้าทอดสีเลยผมยอมแล้วข้าพระองค์ยอมแล้วข้าพระองค์ผิดแล้วมือสั่นเลยหน้าทอดสีเอานี่เป็นอะไรพระราชามองเห็นก็รู้ทันทีด้วยความรู้แห่งพระราชามีเขาไอ้นี่มันจะปองพระชนเรานี่ว่าพอเราพูดคำนี้มันหวาดกลัวนี่คาถาของเราได้ผลก็เลยซ้ำไปว่าใครจ้างมึงมาทำอย่างนี้มึงถึงสารภาพมาเดี๋ยวนี้ดิฉันมึงตายคนนี้ก็บอกว่าเสนาบดีผู้บังคับบัญชาการทหารสูงสุดของพระองค์จ้างหม่อมฉันเอามันว่ายังไงเอาบอกมาฉันจะไม่ฆ่าแกดอกบอกมาเลยบอกว่าเสนาบดีนี้ให้หม่อมฉันเมื่อมาตัดผมแล้วเวลาจะโกนหนวดโกนพระมัสสุแล้วให้เชือดคอพระราชาให้ตายเมื่อพระราชาตายแล้วนายคนนี้แกก็จะเป็นพระราชาและจะให้หม่อมฉันนี่เป็นเสนาบดีผู้บังคับบัญชาการทหารสูงสุดก็เลยบอกว่านี่ไอ้นางโง่เขาจะให้แกเป็นเสนาบดีได้ยังไงเมื่อแกเชือดคอพระราชาเสร็จเขาต้องเชือดคอแกเองเพราะตั้งแต่พระราชาที่แกตัดผมมาตลอดแกก็ยังเชือดได้จะให้เป็นเสนาบดีแกจะไม่ไปเชือดเขาอีกเขาต้องเชือดคอแกเอาละฉันจะไว้ชีวิตแกไม่ต้องห่วงและทำยังไงแกบอกว่าพระราชาบอกว่าแกเข้าไปในครัวไปเชือดไก่แล้วเอาเลือดไก่ทาตามมือตามมีดโกนแดงๆแล้วก็เดินไปบอกเสนาบดีเราจะนอนทำท่าตายอยู่ตรงนี้ไปบอกว่าฆ่าเสร็จแล้วพระราชาคนนี้ก็ทำตามไปบอกเสนาบดีก็ชื่นใจเป็นไงสหายเรียบร้อยไม่เรียบร้อยคอขาดเลยคอตกนอนอยู่บนเก้าอี้นู่นคอพับอยู่ตรงนั้นดูเลือดสาดไปหมดเลยก็พากันมาชื่นชมในขณะเดียวกันพระราชาก็ให้ทหารรักษาพระองค์แอบซุ่มอยู่พอเสนาบดีมาถึงเห็นว่าตายแน่แล้วก็หันหน้าไปหานายช่างกระบอกพร้อมทหารคนสนิทว่าจับมันเดี๋ยวนี้ฆ่ามันเดี๋ยวนี้ไอ้คนนี้ปรงพระชนพระราชาเห็นไหมล่ะตวัดทันทีเลยสั่งให้ทหารคนสนิทแล้วจับมันเดี๋ยวนี้ฆ่ามันเลยเห็นไหมเนี่ยมันปรงพระชนพระราชาในขณะเดียวกันพระราชาก็ลืมตาค่อยๆลืมตาขึ้นแล้วก็ลุกขึ้นบอกว่าช้าก่อนเสนาบดีท่านกำลังทำอะไรในขณะเดียวกันเสนาบดีหันกลับมาตะลึงเมื่อเห็นพระราชายืนขึ้นแล้วลูกศรทั้งสองจากอำมาตย์มหาดเล็กก็จ้องไปที่เสนาบดีและจะบอกว่าเราเสียแรงที่เลี้ยงท่านมาเลี้ยงเจ้ามาไว้ใจแต่เจ้าก็จะรอบปรงพระชนเราเจ้าเห็นไหมนายช่างกระบอกหน้าโง่เราบอกแล้วว่ามันจะต้องเชือดคอเจ้าถ้าเจ้าเชือดเราได้ดีสิดีท่านจำไว้แกจำไว้เอาละแกได้ทำคุณงามความดีต่อประเทศชาติมานานความชั่วแกมีครั้งนี้
ฉันจะไม่ฆ่าแต่แกต้องเนรเทศตนเองออกไปให้พ้นพระนครเร็วที่สุดอย่าให้ฉันเห็นเสนาบดีผู้ตกยากก็ออกไปแผนมันแตกเสร็จแล้วพระราชาก็ไปเชิญครูบาอาจารย์ที่บอกคาถาให้มาเป็นเสนาบดีแทนทั้งหมดนี่คืออะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคำนี้หมายถึงคนมีสติอยู่ทุกลมหายใจทุกขณะจนรู้จักว่าตนเองทำอะไรก็รู้นายช่างกันระบบคนนี้จะมาตัดผมให้พระราชาถูกจ้างมาจากเสนาบดีว่าให้แกเชือดคอพระราชาฉันจะให้แกเป็นเสนาบดีและฉันจะเป็นเสนาบดีแทนในขณะที่แกจะเชือดคอพระราชาแกไม่มั่นใจว่าจะเชือดเข้าหรือไม่เพราะว่าพระราชาย่อมมีตบะมีเดชะก็เลยขอรับมีดโกนในขณะที่รับมีดโกนพระราชาเห็นว่าว่างก็เลยท่องคาถาขึ้นมาคเตสิกิงกรณาอหังปิตังชนามิคาถานี้ถ้าแปลออกมาเป็นภาษาไทยแล้วท่านผู้กลัวผีหลอกท่านผู้กลัวผีแม่ไม้จะมากินหัวกลัวจะไม่ขังซะก่อนเพราะความจริงอันนี้เป็นคาถากันได้จริงๆตวาดจริงๆคำว่าคเตสิกิงกรณาแปลว่าท่านพยายามทำอะไรอหังปิตังชนามิเรารู้ว่าท่านทำอะไรรู้ว่าเราทำอะไรรู้ว่าคนอื่นทำอะไรในขณะที่โจรกำลังจะขึ้นบ้านคนนี้ก็พูดออกมาว่าท่านทำอะไรท่านพยายามทำอะไรเรารู้โจรมันได้ยินมันนึกว่าเขารู้จริงมันก็โดนหนีสิวิ่งหนีพระราชาก็เหมือนกันกำลังจะถูกรับมีดจะเชือดคอท่านก็พูดขึ้นมาว่าท่านพยายามอะไรอยู่ท่านกำลังทำอะไรอยู่เรารู้อหังปิตังชนามิเรารู้ว่าท่านกำลังทำอะไรเพียงแค่นี้เองอันนี้เป็นมนต์ตวาดผีกันไหลตายถ้าแปลออกมาจะเป็นอย่างนี้เราทั้งหลายรู้หรือไม่ว่าเดี๋ยวนี้เรากำลังทำอะไรเราไม่รู้จะไปรู้คนอื่นได้อย่างไรแม้แต่ตนเองก็ยังไม่รู้จะไปคเตสิกิงกรณาท่านทำอะไรอหังปิตังชนามิเรารู้เดี๋ยวนี้อย่าว่าแต่ท่านทำอะไรเราทำอะไรเราก็ไม่รู้เราจะไปกินเหล้าเราก็ยังไม่รู้เรากลัวย่านตายเราก็ยังไม่รู้ว่าย่านตายคือหยังทำไมจึงย่านตายไม่รู้เดี๋ยวนี้มันอยู่ที่ว่าเราไม่รู้ในสิ่งที่เราหลงแต่เรากลับหลงไปในสิ่งที่เรารู้มันก็เลยมีปัญหาที่สุด สิ่งที่ตาเข้าไปเห็นสิ่งที่หูได้ยินสิ่งที่จมูกได้กลิ่นสิ่งที่ลิ้นก็ไปได้รสกายสัมผัสใจได้นึกคิดมันก็หลงไปในสิ่งที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจรู้ทำอย่างไรจึงจะรู้ในสิ่งที่หลงแต่นี่เราหลงในสิ่งที่รู้เขาโฆษณาสิ่งใดมาหูได้ยินรู้เข้าทางหูก็หลงเข้าไปแล้วอยากได้สิ่งนั้นอยากมีสิ่งนี้เห็นสิ่งใดเป็นที่ถูกใจต้องตาก่อนหลงเข้าไปสิ่งนั้นเอามาครอบงำจิตใจอันไปหมดเลยเมื่อเกิดความอยากก็เกิดความทะเยอทะยานเลยถูกเขาหลอกเขาต้มถูกเขาหลอกไปสิงคโปร์ถูกเขาหลอกไปซาอุดิอาระเบียเพราะความหลงเข้าไปในความรู้ว่าเขาพูดไปที่โน่นจะได้เงินเดือนมากมาอยู่ทำไมทุกๆยากลำบากในภาคอีสานบ้านเราเนี่ยมันไปทำงานในทะเลลงเรือหาปลามีเงินมีทองแล้วเขาเอาผู้หญิงไปล่ออยู่ในเรือก็หมดเงินหมดทองเขาเอางานพนันไปล่อก็หมดเลยเรียกว่าหลงไปในสิ่งที่รู้ทำไมเราจึงไม่รู้ในสิ่งที่เราหลงถ้าหลงไปในสิ่งที่เรารู้มันก็ไม่คเตสิกิงกรณาถ้าหากเรารู้ในสิ่งที่เราหลงเดี๋ยวนี้เรากำลังเป็นทาสของอบายมุขเดี๋ยวนี้เรากำลังลุ่มหลงปรารถนาสิ่งที่มันสุดวิสัยเราจึงต้องเอาไร่เอานาไปจำนองไปจ้างเข้าไปเมืองนอกเมืองนาน้ำบ่อหน้าดีให้ส่องบ่เห็นคนโบราณบอกในที่สุดก็ต้องหลงไปจริงๆขายไร่ขายนาไร่นาไปจำนองไปเมืองนอกแล้วไปกัดกลุ่มใจทำงานทำการไปคิดไปกลุ่มไปที่อยู่ที่อาศัยอาจจะเรียกเอาให้อยู่ก็อยู่ไปสามตายคิดไปคิดมาเอากลุ่มใจไปหายีดมาทำเหล้าซื้อเหล้ามากินแล้วก็เมาหลับม้อยสลบไปเลยหลับไหลตายไปเลยอย่างนี้แหละเราเรียกว่ารู้หลงไปในสิ่งที่รู้เราจะต้องมารู้ในสิ่งที่เราหลงอบายมุขหลงขี้เกียจทำการงานหลงทะเยอทะยานอยากจะไปเมืองนอกเมืองนาแม่นเจ้า
ยุดอยู่อย่างเมืองเพิ่นกินหยังทางอีสานแต่เฮาแก้วกินหยังกวางเคิดมาสากหน้าสวนหัวไห้บ่ดีบ่อยู่น้ำผัวเมียน้ำโลกเต่าสามเถ่าแก่ตายถ้ามาเห็นของหายเป็นดีมีค่าเห็นดานดาวดงกว่างว่าแป้นสะกระโดดโลดเต้นไปหนาว่าสิรวยเลยไปเป็นกันอย่างนั้นที่มันก็ทะเยอทะยานเป็นอย่างนั้นทั้งนี้ก็ย่านตายอีกอ้าวเขาโฆษณาก็หลงรู้ว่าเขาเล่าให้ฟังว่าผีเมียใหม่จะมาเอาผัวหลังจากนั้นก็จะไหลตายในที่สุดก็หลงเข้าไปในสิ่งที่รู้ทางหูสิ่งที่รู้ทางตาย่านตายไปซื้อยามาทาเล็บไปซื้อลิปสติกมาทาปากอีกหน่อยก็ซื้อเสื้อยกทรงมาใส่ซื้อผ้าถุงมาใส่บ้าไปกันใหญ่เลยนี่เรียกว่าหลงเข้าไปในสิ่งที่รู้เป็นกระต่ายตื่นตุ้มเขาว่าไอ้ยังกับเสื้อเขาเมื่อเอาเนยเอาด้วยช่วยกระพือเหมือนกับซื้อตอมหาเที่ยวหากินเขามาหลอกมาต้มยังไงไปกันหมดคนอีสานบ้านเราหลงในสิ่งที่ได้รู้ทำไมไม่รู้ในสิ่งที่หลงถ้ารู้ในสิ่งที่หลงก็จะหมดปัญไม่มีใครจะช่วยได้ต่อให้พระอิศวร ที่เป็นใหญ่แสนทีปแสนทวีปนั่นนะมีความยิ่งใหญ่อยู่ทั้งแสนทวีปควบคุมไปจตุโลกบาลทั้งสี่เทพไทยเทวาแทนหลวงเมฆขลาดกำลุมฝ่าแสนทางเทพพดาช่วยไว้ได้ทั้งนั้นมเหสักไถเทพาทุกทิพผู้เป็นหลักเป็นใหญ่เทวดาฟ้าดินที่เป็นใหญ่อยู่ทุกทวีปมาซอยหนาวดึงขึ้นบ่อขึ้นได้แล้วพูดไปพูดภาษาลาวไปบ้างภาษาไทยไปบ้างกองให้อภัยเทพเปิ่นอินพ่อมเพียนซอยได้บ่คันเป็นเฮาพี่น้องไล่ถิ่มหอมถ้ำทุกสำสันตัดป่าขนาดนกผอมทั้งฟุ้งปูปลาเต่าห้อยในน้ำโลโคดาวแดนพ่องไผ่เถินผู้ใหญ่พาแผ่นลานทลายลมลาวเล่นไม่มีใครช่วยได้ถ้าขาดศีลขาดธรรมแล้วแม้แต่สัตว์สาวาสิ่งนกหนูปูปลาเต่าห้อยอยู่ในน้ำบนฟ้าอากาศต้นไม้ภูเขามันจะถูกทำลายพินาศเดี๋ยวนี้มันเป็นโรคไหลตายกันแล้วก็หวาดกลัวกันที่สุดแต่ทำไมเราไม่ไปมองดูว่าอาการไหลตายคือตายอย่างกระทันหันเนี่ยมันมีมากในหมู่มนุษย์พอเจอเข้าหน่อยหนึ่งก็ร้องจากนะมันตีกลับมาแล้ววันนี้ก็เลยจะขอพูดถึงเรื่องมนต์ตวาดผีคาถาการไหลตายอีกภาค2เพราะว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่โตกันมากอีกแล้วแทนที่จะเป็นวัน2 วันจะเลิกหายไปบางแห่งหนักเข้ากว่านั้นไม่ได้หลับได้นอนกันแล้วพวกผู้ชายกลัวผีแม่ไม้จะมาเอาไปเป็นผัวดีเป็นหยังได้เมียแม่ไม้ฮะ คนหนุ่มๆสาวๆค่าสินสอดมันแพงในเมียแม่ไม้ดีตัวเศร้าตายมีแหง ตายเศร้ามีแหงเป็นยังไงแต่นี่หวาดกลัวนั่นแหละนะคนเราขาดศีลขาดธรรมก็หวาดกลัวกันอย่างนั้นเมื่อมีความเชื่อมั่นในตนเองไม่มีความเชื่อมั่นในผลกรรมถ้าหากเราทำดีคิดดีพูดดีอยู่อย่างนี้แล้วจะไปกลัวอะไรปรโลกก็ไม่หวาดกลัวส่วนมากเราจะเห็นได้ว่าคนที่กลัวไหลตายเป็นคนไม่ค่อยมีศีลมีธรรมเป็นคนไม่มีทรัพย์ภายในไม่มั่นใจในการดำเนินชีวิตไม่มีศรัทธาเชื่อมั่นในบาปในบุญในคุณในโทษไม่มีศรัทธาเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยไม่มีศรัทธาเชื่อมั่นในตนเองว่าตนเองได้ทำอะไรมาดีงามเพียงพอแล้วถึงกับว่าพร้อมที่จะไปที่ไหนก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้แต่นี่มันเกิดโรคประสาทคุกคามกันทั่วทั้งบ้านทั้งเมืองข้าราชการจะถูกย้ายก็เป็นโรคประสาทจะตายกันขึ้นเพียงแต่จะย้ายไปทำงานที่อื่นในหน้าที่เก่านี่ก็หวาดกลัวกันแล้วเพราะความไม่มั่นใจพอไปที่อื่นมันจะอยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้ไหมมันจะโกงกินได้อย่างนี้ไหมอะไรต่างๆหรือจะถูกไล่ย้อนหลังสอบสวนทิ้งอะไรสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทิ้งความรู้สึกเลวๆเอาไว้เบื้องหลังหรือไม่แล้วเนี่ยมันมีแต่สิ่งหวาดกลัวเพียงแต่จะย้ายไปทำงานไม่ใช่ตายนะแต่พูดเรื่องตายก็ยิ่งหวาดกลัวคนที่หวาดกลัวในโลกนี้กลัวจะล้มจะตายหนึ่งก็คือกลัวในโลกหน้าอีกด้วยกลัวว่าตายไปแล้วจะไม่ได้เกิดกลัวว่าตายไปแล้วจะตกนรกทำมั่นใจว่าตายไปแล้วได้ขึ้นสวรรค์มีคุณงามความดีไว้พร้อมสวรรค์ดีกว่านี้หลายร้อยเท่าถ้าอย่างนี้มันจะอยากอยู่ไหมเมื่อเป็นสิอยากไล่ตายมือเล่งนี่บอกฝ่าวตายก่อนมูเขาคิ้วขันจะได้ไปอยู่สวรรค์เหมือนพันเอกสนอไปเห็นแล้วไม่อยากจะลงมาแต่นี่ไม่มีความมั่นใจไอ้ตัวความมั่นใจนี่แหละคือศรัทธาเป็นทรัพย์ภายในข้อแรก
ศรัทธาเป็นยาสารพัดอย่างคำว่าศรัทธาอย่าเพิ่งหลงไปถึงความเชื่องมงายนะไอ้ที่เชื่อว่าผีเมียไม้จะมาเอานี่ก็ศรัทธาเหมือนกันแต่ว่าศรัทธาไม่ใช่ศรัทธาของพุทธศาสนาเรียกว่าศรัทธาที่งมงายที่มันไร้เหตุผลอันนี้เขาไม่ถือว่าศรัทธาในทางพุทธศาสนาเขาไม่ถือว่าศรัทธาดอกศรัทธาต้องมั่นใจในเหตุในผลที่ถูกต้องศรัทธาจะนี่แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า confidence ไม่ได้แปลว่า faithful แต่เราเข้าใจเป็น faith คำว่า faithful เลยความเชื่อถือนั่นเป็นศาสนาอื่นทั้งนั้นเป็นคำสอนของศาสนาอื่นแต่ในทางพุทธศาสนาต้องมีคำว่ามั่นใจไม่ใช่เชื่อธรรมดามั่นใจจะโดดลงไปในกองไฟเดี๋ยวนี้ก็มั่นใจถ้าหากจำเป็นจะต้องโดดเพราะว่าเราจะไปสู่สิ่งที่ดีที่งามกว่านี้นี่จึงแปลว่า confidence พุทธศาสนานั่นแปลศรัทธาว่า confidence ไปเปิดพระไตรปิฎกก็จะเห็นศรัทธานี้เกลื่อนไปหมดเลยภาละห้าก็ขึ้นต้นโดยศรัทธาอินทรีย์ห้าขึ้นต้นโดยศรัทธาอริยมรรคมีอยู่พวกอริยทรัพย์ก็ตั้งต้นโดยศรัทธาอริยวัตถิธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จมีแก่นมีสารในชีวิตก็เริ่มต้นด้วยศรัทธาศรัทธายะสีเลนะโจพยังนะศรัทธายะสีเลนะปวัตติปัญญายะจาเคนะสุเตนะโจพยังพระพุทธเจ้าท่านว่าผู้ใดมีศรัทธามั่นใจมีศีลการประพฤติปฏิบัติที่ถึงพร้อมสดับศึกษาในการเสียสละมีสติปัญญาอยู่อย่างนั้นโสตาลิโสสัพปุริโสวิจักขโนบุคคลผู้เป็นสัพพุรุษเป็นบัณฑิตผู้เฉียบแหลมเช่นนั้นอาหายะสาลมิเทวะอัตโนบุคคลย่อมถือเอาสาระแห่งชีวิตของตนในโลกนี้ไว้ได้เดี๋ยวนี้กระเจิงเพียงแต่เขาหลอกว่าผีแม่มองแม่หมายจะมาเอาไปเป็นผัวคุยวิ่งทะเลทะละเต้นแรงเต้นกาพากันไปซื้อเอายาทาเล็บมาทากันแล้วตัดเตื้อยกทรงผีมันสิมางอปานนั่นบ่หูจักทำไมมันจึงหูจักอย่างอื่นที่มันยิ่งไปกว่านั้นเพียงแค่มันนุ่งผ้าถุงนอนอย่าว่าแต่ผีเลยคนธรรมดาโง่ก็ยังรู้นี่เป็นผู้ชายทำไมจะไม่รู้แต่ที่มึงโง่กันมากไปกว่านั้นขออภัยไม่ใช่ตาจังช่วงจับรุนแรงเดี๋ยวนี้หนักไปแม้แต่อยู่ในวัดพระแท้ๆแกยังทาเล็บแดงย่านผีแม่ไม้นั่นเห็นไหมล่ะจะเอาใครมาเป็นที่พึ่งทางจิตทางใจฝูงมูลนักปราชญ์เจ้าก็ลงหอมพ่วมเขิดสิบตัวตามแผนแกนเดิมวินัยตั้งเห็นไหมไม่เชื่อเลยคำสอนพุทธเจ้าแต่กลับไปเชื่อข่าวลมๆแรงๆข่าวโคมลอยคนโบราณท่านว่าผีสางหายพกจอบกินตับบอทอคนเฮาร้อนหลอกกินกันเทว่าซั่นผีมีหลายจำพวกที่น่ากลัวที่สุดก็คือผีหลอกเป็นผีดิบยังไม่ทันได้ตายเที่ยวหาหลอกเอาเงินเอาทองเอาข้าวเอาของได้ยินข่าวว่าใครมีอะไรอยู่ที่ไหนจะอยู่ไกลจะไปติดต่อขอยืมอะไรอย่างนี้ขอเช็คให้แต่ก็เป็นเช็คปลอมถึงเวลารับเงินไปเบิกก็เอาเงินไม่หักจะหาตัวเจ้าของเช็คก็ไม่เห็นอีกเช็คเด้งก็เป็นผีอีกชนิดหนึ่งนอกจากผีดิบจำพวกนี้ยังมีผีดิบจำพวกอื่นนับไม่ถ้วนหลอกล้อนกันก็พากันหวาดกันกลัวไปถากต้นไม้นิ้วเอาต้นนิ้วมาทำเป็นรูปประหลัดเค้กรูปอวัยวะเพศโอ้ยน่าอับอายสมเพชเวทนาคนศาสนาอื่นเขาเห็นคนไทยชาวพุทธเขาจะหัวเราะเยาะนี่ช่างบ้องตื่นในทางสติปัญญากันเหลือเกินน่าสงสารถ้ากลัวตายจริงๆก็ต้องรอฟังคาถากันไหลตายมนตวาดผีคงจะต้องพูดกันต่อไปแล้วแต่ก็ขอเคลียร์พื้นที่ให้กระจะกันอีกสักทีหนึ่งจะให้อะไรมาช่วยเทวดาช่วยไม่ได้ประหลัดขิกช่วยไม่ได้ทาเล็บแดงเขียนปากแดงเขียนคิ้วโกงใส่เสื้อยกทรงดัดผมซื้อผ้าถุงซื้อสินมาใส่เว้ยผีบ้ายังน้อยจะมางอเอากระดอกกระเดียคันสิอยากกินคันกินได้อีลีคันมันแมนอีลีมันจะมางอปานนั่นบ่อันนี้น่าสงสารที่สุดบางบ้านไม่ได้รับได้นอนนัดกันไปตำมะคงติ่งกินครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ในวัดวาอารามทั้งหลายช่วยกันประกาศธรรมะของพระศาสดาจุดตะเกียงให้แย่งแสงแจ่งหง
ซุ่มฝูงบอดใบเขาบ่หูกะสร้างเขาจดตะเกียงไหวคนตาดีสิเห็นหงดอกหน้าว่าซั่นพูดอยู่อย่างนี้แหละคนตาดีจะรู้คนมีสติปัญญาฟังแล้วก็จะรู้เดี๋ยวนี้เราเกิดโรคขึ้นมา2 ชนิดคือโรคโลภะโทสะโรคโลภะกับโรคโมหะโลภอยากได้จนนอนไม่หลับกวัดแกว่งกระวนกระวายก็เลยพากันเบียดเบียนจะขอเล่าความจริงให้ฟังว่าเดี๋ยวนี้มนุษย์กำลังเบียดเบียนธรรมชาติทางพงไผ่ปลาแปลนตายเกี่ยงอาเกียนหล่อมก็หน้านั่นหนึ่งนีสัตว์สิ่งเน่าอยู่หนามพากันดิ่นดันตายมันเป็นไปหมดทุกสำสันสัตว์ป่าขนาดนกผอมทั้งฟุ้งปูปลาเต่าห้อยในหนามลูกโคดาวแดนพงไผ่เถือนพาใหญ่พับผู้ใหญ่พาแผ่นหลานทลายหล่มลาวเลี่ยนนี่ฝีมือของมนุษย์ไปทำลายป่าเขาลำนาวภัยจนนกไม่มีที่จะจับนอกจากนั่นก็สร้างความเร่าร้อนให้แก่โลกจนปูป่าอยู่ไม่ได้น้ำเป็นพิษมีแต่สารพิษอยู่ในน้ำมีตั้งแต่เอซิสเรนมีฝนตกลงมาก็เป็นพิษอยู่ในน้ำปูปลามันก็ไหลตายเดี๋ยวนี้ปลาไหลตายเห็นไหมล่ะอยู่ดีๆก็แดกขึ้นมาตายพวกที่ยังไม่ตายเป็นมะเร็งตายบาดจือเบื่อจีวีลอยเล่เล่นี่ปูปลาเต่าห้อยในน้ำพากันตายลูกโคดาวแดนไผ่พงเทือนต้นไม้ต้นไหลพากันไหลตายดงควงใหม่นี่ไกบ่ได้สั่งบ่ยังหวมห่องดงกว่างเป่าแปนต้นไม้ก็ยังตายทันทีเลยไหลตายเดี๋ยวนี้มีเลื่อยเครื่องตัดกันนอกจากนั้นเมื่อมันตายเข้ามากๆผู้ใหญ่พาแผ่นลานทลายหล่มเหลาเรียนภูเขาก็ไหลตายอย่าว่าแต่คนเลยอยู่ดีๆขุดภูเขาไปทางภูเขาทางจนเตียนทำไร่ทำสวนทำให้ต้นไม้ตายก่อนที่นี่ไม่มีอะไรยึดฝนตกมาก็ชั้นล่างน้ำก็ไหลภูเขาเปื่อยละลายเลยภูเขาไหลตายบ้านกระทูลนครศรีธรรมราชปักใต้บ้านเราภูเขาไหลตายมาก่อนแล้วคนไหลตายมันก็มีมาอยู่อย่างนี้แหละสมัยโบราณเราก็ตายกันอยู่แต่เดี๋ยวนี้นับวันจะตายมากจำไว้ให้ดีๆมันมีเหตุธรรมาเหตุภวาสัมทั้งหลายมันมีเหตุเป็นที่เกิดขึ้นเดี๋ยวจะได้เล่าให้ฟังแต่นี่สัตว์ทั้งหลายเขาไหลตายมาก่อนต่อมาต้นไม้ก็ไหลตายต้นไม้ไหลตายแล้วสัตว์ทั้งหลายก็ไหลตายเต่าห้อยปูปลาทีนี้ก็หลังจากนั้นภูเขาไหลตายไม่มีต้นไม้ยึดฝนตกมาละลายอย่างบ้านกระทูลของเรายังไม่พอภูเขาแข็งภูเขาหินเจาะลงไปใส่ดินไดนาไมต์ระเบิดไดนาไมต์เข้าไปช็อตระเบิดตูมภูเขาแตกกระจายรถตักใส่รถดำวิ่งขึ้นไปใส่คัตเชอร์แพลนโม่ออกมาย่อยออกมาเจาะหินฝุ่นตลบกบตลาดเอาหินมาบดมาฝนกินดินเอาดินมาทำปูนซีเมนต์ทีนี้หมดเขาเป็นลูกๆปูนซีเมนต์ก็ขาดแคลนไม่มีไม้ที่จะทำบ้านทำช่องทีนี้ก็พากันเอาดินคือเอาปูนซีเมนต์นั่นมาทำบ้านทำช่องปูนก็หมดขาดแคลนทำไม่ทันนับวันที่ภูเขาจะละลายไปฝุ่นตลบกบตลาดที่ย่อยปูนย่อยฝุ่นอะไรต่างๆนั่นมันก็ลอยฟ้องกันไปในอากาศพลังงานนิวเคลียร์สารพลูโตเนียมพลังงานพวกแก๊สในอากาศก็ดีพวกน้ำมันต่างๆจากโรงงานอุตสาหกรรมจากท่อไอเสียของรถของเครื่องยนต์อะไรต่างๆมันจะไปไหนมันก็ลอยขึ้นไปรวมกันข้างบนก็รวมตัวกันเป็นเมฆตกลงมาเป็นฝนก็มีแต่พิษแต่ภัยตกลงมาที่นี่ถือต้นไม้ก็ตายไม่ต้องมีคนถางเดี๋ยวนี้ต้นไม้ในประเทศจีนที่เมืองถ่านหินแถบมณฑลเสฉวนทางโน้นตายกันบานเบอะเลยไม่มีใครถางต้นไม้ไหลตายยังไม่พอในประเทศกลุ่มอุตสาหกรรมในประเทศทะเลทรายทางซาฮาราทางประเทศมาลีไปนู่นไม่มีใครถางต้นไม้ไหลตายยืนตายกันไปเป็นแถวไปดูไม่ไกลแค่โรงงานอุตสาหกรรมตรงไหนมีต้นไม้จะไม่งามละตรงไหนมีโรงมันเยอะๆต้นไม้งอกแล้วก็ไม่ค่อยเจริญนี่มันก็จะไหลตายเหมือนกันอย่ามากล่าวอะไรทั้งคนเมื่อปูปลาต้นไม้อะไรตายไปหมดแล้วสัตว์สาวาสิ่งไม่มีที่จะอยู่จะกินความร้อนในโลกสูงขึ้น
ความร้อนในโลกสูงขึ้นตั้งแต่พ่อแต่แม่ปู่ย่าตายายของเรามันร้อนถึงขนาดนี้ไหมมันไม่ร้อนถึงขนาดนี้ความร้อนในโลกมนุษย์นี่ร้อนสูงขึ้นหน้าร้อนก็จะยืดมากขึ้นเดี๋ยวนี้ประเทศอุตสาหกรรมทางประเทศอเมริกาก็ดีทางประเทศกลุ่มยุโรปก็ดีพากันหวาดกลัวภัยต่อความร้อนภัยของอากาศเป็นพิษนอนตายนั่งตายยืนตายไหลตายฝรั่งมั่งค่าก็ไหลตายเหมือนกันตายจากโรงงานอุตสาหกรรมตายเพราะความเครียดเต็งกำไรปรารถนาที่สุดนี่แหละภาคอีสานของเรามันร้อนกว่าภาคกลางร้อนกว่าภาคใต้ปัญหาใหญ่คือ1อากาศเป็นพิษ2สภาพแวดล้อมเป็นพิษความร้อนของกายนี่ร้อนขึ้นมากแล้วความร้อนของใจเพิ่มอุณหภูมิขึ้นเพราะความอยากอันเกิดมาจากความโลภโลโภธัมมานังปริปันโทความโลภเป็นอันตรายแห่งธรรมทั้งหลายเมื่ออยากได้อยากมีอยากเป็นก็อยากเด่นอยากดังก็ทะเยอทะยานโลดแล่นดิ้นรนยื้อแย่งแสวงหาอยากได้สิ่งนั้นมาอยากได้สิ่งนั้นอยากมีสิ่งนี้เต้นโตนโยนไปเมืองนอกเมืองนาพอจะไปได้ไปเอาไร่เอานาไปจำนองเป็นหนี้เป็นสินก็ยอมเราชอบเสี่ยงไปตายกันเอาดาบหน้านี่คนไทยเราชอบเสี่ยงกันอย่างนี้คนอีสานเราชอบเสี่ยงกันอย่างนี้หลังจากนั้นหากมันไม่ได้ดังใจการทำงานหนักๆที่เคร่งเครียดตลอดการทางกายจิตใจก็คิดหนักทำงานหนักทางจิตทางใจทำยังไงจะได้อย่างนี้ทำยังไงจะมีอย่างโน้นเป็นหนี้เป็นสินถูกบีบถูกคั้นงานหนักทางกายงานหนักทางใจที่มันคิดนอนก็แทบจะไม่หลับพลิกไปพลิกมาพอจะหลับไปได้บางทีหลับล้าไปเลยยิ่งได้ข่าวว่าผีแม่ไม้จะมากินหัวเข้าไปอีกยิ่งกลัวจะตายจากโรคจากเมียจะตายจากสิ่งที่ตนเองรักหึงหวงเกิดโรคอุปทานซ้ำซ้อน attach disease ขอพูดเป็นภาษาฝรั่งหน่อยเรียกว่าโรคความยึดมั่นถือมั่นหรือเกินโอ้ยตายคักบาดในเวลายิ่งย่านตายคิดไปคิดมาเป็นกระวนกระวายจิตใจตกต่ำเกิดโรคแทรกซ้อนเรียกว่าโรคทางใจเจตสิโกโลโกโรคทางจิตที่ก็มาควบคุมเข้ามาอันเป็นผลมาจากโมหะอันเป็นผลของอวิชชาก็เลยเกิดมาเป็นความยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะมีอีหลีเห็นอีหลีพี่เบี้ยไม้จะมาเอากูคักบาดนี่กูบ่นอนหัวมันดอกพลิกไปพลิกมาม้อยหลับไปฝันเห็นแม่ไม้มาไหลจะตายมีคนปลุกขึ้นมาฟื้นก็มาบอกกันต่อไปเมื่อคืนมาดึงขาข่อยแล้วว่าซั่นว่าหายพากันย่านเบิดบ้านเบิดเมืองบาดนี้อุปทานใหญ่ขึ้นควบคุมนี่คนโบราณเพิ่นว่าตื่นงัวตื่นควายรั้งกันไหวตื่นประชาธิปไตยแบบกระต่ายตื่นตูมจอมปลวกจอมเดียวขี่ม้ากองเดียวถ้าใครไปเกิดกลัวขึ้นมาหักดอกไม้บูชานะคนนี้ก็บูชาคนโน้นก็บูชาเรียกว่าพลังงานทางจิตพลังงานแห่งความเชื่อมันได้ไปรวมกันอยู่ตรงนั้นถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งเดินผ่านไปไม่เชื่อไม่ทำตามเชื่ออยู่ไม่ทำตามแต่มีความหวาดกลัวลึกๆอาจจะชักดิ้นชักงอตาตั้งขึ้นมาเพราะอุปทานภาษาพระเรียกว่าอุปทานนี่แหละเป็นตัวทุกข์ปัญจุปนานขันธาทุกขาว่าที่จริงขันธ์ห้าอุปทานคือตัวทุกข์ถ้าไม่มีอุปทานหมดกิเลสหมดความทุกข์ไม่เป็นเจ้าของความเป็นความตายอะไรเลยพระพุทธเจ้าว่าชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขาโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์กายเป็นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์พัดผ่าจากสิ่งที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ประสบสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจก็เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์นอนเป็นหนี้เป็นสินเสร็จแล้วท่านบอกว่าสิ่งเหล่านี้ยังไม่เป็นทุกข์ตัวใหญ่มันอยู่โน่นปัญจุปนานขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าขันธ์ก็คือกลุ่มของกายกลุ่มของความรู้สึกเวทนานั่นกลุ่มของความจำได้หมายรู้ความสำคัญมั่นหมายกลุ่มของความคิดปรุงแต่งกลุ่มของความรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจรวมกันเรียกว่า5กลุ่ม5ขันธ์แปลว่ากลุ่ม the five group of aggregate นะกลุ่มของสภาพที่มันเป็นอย่างนั้นคือพูดง่ายๆย่อลงมากับกายกับใจจิตมันเข้าไปยึดอุปทานยึดในกายนี่ยึดในใจยึดในความรู้สึกนึกคิดยึดในความปรุงแต่งว่ามันสิเป็นอีหลีอุปทานนั่นคือความยึดมั่น
ภาษาไทยว่ายึดมั่นถือมั่นภาษาอังกฤษว่า attachment ขออภัยว่ามันหลายภาษาอันพวกนี้แหละมันมากินหัวมันก็เลยเป็นทุกข์กันแหละถึงขนาดเขาว่าจะให้งูพิษกัดตายนักโทษที่ถูกจับไปให้งูพิษมันกัดตายก็เลยเอาน้ำไผ่ไปเสียบจับเข้าไปในหัวเท่านั้นเองมันสลบมันตายไปเลยอ่อนเข่าไปเลยนึกว่างูเขางูจงอางจริงๆอันนี้ก็คือกันย่านหลายนอนบ่หลับกระสับกระส่ายหลับตาลงไปก็เลยฝันเห็นแม่ใหม่อีหลีว่าผัดว่าสมาไหลตายดีแท้ภาคอีสานเราจะต้องร้อนกว่าภาคอื่นความร้อนของโลกได้สูงขึ้นไม่มีป่าไม้ที่จะให้ความชุ่มเย็นในเวลากลางวันไม่สามารถที่จะดูดซับเอาน้ำให้เกิดความชื้นในอากาศได้อากาศก็ไม่มีวิตามินนอกจากนั้นสารพิษต่างๆที่ลอยและล่องอยู่ในฟ้าตกลงมาเป็นเมฆเป็นฝนเนี่ยมีพิษมีภัยกันทั้งนั้นนับวันที่มนุษย์จะไหลตายกันเป็นจำนวนมากคือจะตายอย่างกระทันหันคนโบราณพนวาเสียขอนเข่าสามหอมโพสีอันนี้แหละเป็นเครื่องวัดคนมีศีลมีธรรมกันขนาดไหนถ้าคนมีศีลมีธรรมไม่มีทางที่จะหวาดกลัวเรื่องไหลตายผีแม่หมายพ่อหมายต่อให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผีแม่หมายมาหมดทั้งครอบครัวก็จะไปกลัวอะไรมันใครไม่ฆ่าก็ต้องตายชีวิตังปริโยมรณังปริโยสานังเมชีวิตังความตายชีวิตของเรานี่มีความตายเป็นที่สุดรอบจะตายเร็วตายช้าตายหนุ่มตายเฒ่าจะไหลตายหรือตายสดตายแห่งมันตายด้วยกันทั้งนั้นเข้าใจอย่างนี้ก็จะไม่ตื่นตูมไม่กระวอกกาแวกโอ้ยอันนี้เป็นผวาแผ่แว่ตื่นเพราะความไม่มั่นใจในบุญที่ตนเองได้ทำเอาไว้มีแต่ความหวาดกลัวต่อบาปอกุศลทำอันลามกตายไปแล้วกูจะตกนรกขุมใดหนอขยันตายไม่มั่นใจถ้าเราทำบุญทำทานไปแล้วทำเมียอยู่นี่ลูกอยู่นี่แต่ตายไปแล้วก็จะพบกันบนสวงสวรรค์เพราะเราได้ทำคุณงามความดีร่วมกันมาอันนี้บ่ได้ทำนำกันจากเธอสิ่งที่ดีที่งามก็หวาดกลัวต่อมาไม่มีศีลไม่มีความมั่นใจทรัพย์ภายในเห็นไหมทรัพย์ภายนอกมีเงินมีทองเข้าของเงินคำกับแก้วยามไหลตายมาช่วยอะไรไม่ได้โว้ยเสือว่าพญามัจจุระนี่บ่เห็นแก่เงินคำไผผมมีเงินกือสิไทยเอาบ่มีได้แข่แหล่สมคงติงมาตำทินนี่บ่ไทยเอากันตายได้บ่แค่ยาทาเล็บจะเอามาทาไว้กันตายอย่างนี้มันจะใช้ได้ที่ไหนนี่อยากให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจสิ่งเหล่านี้ไว้มากๆพระพุทธเจ้าของเราท่านได้ตรัสไว้ว่าบุคคลผู้มีศีลย่อมไม่เกิดวิปฏิสารวิปฏิสารคือความเดือดร้อนใจเมื่อภายหลังอะไรจะเกิดขึ้นบุคคลผู้มีศีลไม่เกิดบุคคลผู้มีศีลนั้นย่อมไม่เกิดวิปฏิสารคือไม่เกิดอาการหวาดกลัวเดือดร้อนใจพระพุทธองค์จึงกล่าวว่าอานิสงส์ของศีลนี้มีจำนวนมากในขณะที่ท่านได้เดินทางผ่านเมืองหมู่บ้านปาตรีคามบ้านปาตรีคามเล็กๆอยู่ชายฝั่งแม่น้ำคงคาชายแดนติดต่อกันระหว่างโกศลกับแคว้นมคธท่านพาภิกษุสามเณรเดินทางเรียกว่าวัดเคลื่อนที่ 1,700 พระ 1,250 รูปคนผู้เดินตามประพฤติธรรมกินเดนคือกินเศษอาหารจากพระแล้วก็ทำความเพียรต่อเมื่ออาตมาพาญาติโยมเป็นพันๆไปปฏิบัติธรรมปฏิบัติการวัดเคลื่อนที่เมืองอุบลนั่นแหละไม่ผิดกันแต่ท่านเดินเอาเรามันได้ขี่รถบัสไปถึงบ้านปาตลีคามเขากำลังสร้างเมืองใหม่พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าภิกษุทั้งหลายตรงนี้ต่อไปจะเป็นดินแดนที่เจริญรุ่งเรืองเป็นที่นั่งลงแก้พกสินค้าของพ่อค้าทั้งหลายจะเป็นฮาร์เบอร์ทาวเวอร์ภาษาฝรั่งเนี่ยจะเป็นเมืองท่าที่ยิ่งใหญ่ต่อไปจะเป็นดินแดนที่เจริญรุ่งเรืองมากที่สุดเมืองนี้จะเป็นราชธานีต่อมาก็จะเกิดอาการเสื่อมเพราะน้ำเพราะไฟเพราะลมพินาศเนื่องจากไม่มีศีลธรรมแตกสามัคคีกันและท่านก็อธิบายเรื่องโทษของศีลวิบัติผู้คนที่มีศีลวิบัติถ้าอยู่ด้วยกันมากๆไม่มีศีลด้วยกันนั่นจะเกิดอุทกภัยน้ำท่วมจะเกิดอัคคีไฟไหม้วาตภัยลมพัดแล้วก็จะเกิดความแตกสามัคคีกันพร้อมกันนั่นทรัพย์สมบัติเขาเหล่านั้นจะพินาศเพราะไฟพินาศเพราะลมพินาศเพราะน้ำหลังจากนั้น
ตัวเขาเองก็จะมีอาการต่างๆแล้วท่านก็แสดงคุณค่าของสินสมบัติบุคคลที่ถึงพร้อมด้วยสินทรัพย์สมบัติเขาจะไม่พินาศด้วยน้ำด้วยไฟด้วยลมแล้วเขาจะเป็นผู้มีความสุขเขาจะเป็นผู้มีความสงบเยือกเย็นสีเลนะสุขติงยันติจะมีสุขได้เพราะสินสีเลนะโภคะสัมปทาโภคะทรัพย์สมบัติไม่พินาศก็จะมีขึ้นหลังจากนั้นสีเลนะนิพุติงยันติจะเย็นกายเย็นใจรอบเพราะศีลจะไม่มีอาการหลงทำกาละไม่มีอาการไหลตายในอำนาจของศีลในนี้ดูเถิดคนที่ไหลตายมีศีลไหมลองสอบถามครอบครัวบุคคลผู้ที่ไหลตายศีลนี่คืออะไรศีลคือความปกติปกติกายปกติใจปกติวาจาอันนี้พอว่าแพ้ใจไม่ปกติย่านตายก่อนหมู่เลี้ยวนั่นก็ศีลหนีกระเจิดกระเจิงส่วนมากคนจะผู้ที่ไหลตายกลัวตายนั่นมักจะวัดบ่เขาพระเจ้าบ่นอบย่านเป็นย่านตายบางทีที่เข้าไปในวัดก็ได้แต่ความโง่คือไม่มีความก้าวหน้าทางสติปัญญาสพเพธัมมาปัญญุตราธรรมทั้งหลายมีปัญญาเป็นยอดศีลอยู่เหนือทานเหนือศีลขึ้นไปมีสมาธิเหนือสมาธิขึ้นไปมีปัญญาเดี๋ยวนี้พูดถึงสมาธิก็ไม่ยิ่งไกลห่างยิ่งไม่เคยทำเรื่องปัญญาก็ยิ่งไม่รู้เรื่องอีกปัญญาที่รู้จากสมาธิไม่ใช่ปัญญาจบปริญญามาจบ10 ปริญญาอาจจะยังโง่ก็ได้คือความรู้มันเฟิ่มฟางไฟมันมืดอยู่ท่ามกลางความสว่างก็ได้แต่ปัญญาอันเกิดจากการปฏิบัติธรรมนั่นพระอรหันต์สมัยโบราณอ่านกอไก่เท่ากับปั้นกับบ่ได้ดอกเป็นพระอาเสขบุคคลผู้พ้นจากการศึกษามีความรู้ที่พอดีสำหรับดับทุกข์มีความรู้ที่พอดีสำหรับทำลายความยึดมั่นถือมั่นมีความรู้ที่พอดีสำหรับที่จะมองเข้าไปเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตามีความรู้ที่พอดีโดยไม่ได้เรียนที่เห็นชัดว่าอันนี้คือทุกข์อันนี้เหตุให้เกิดทุกข์อันนี้ความดับลงของทุกข์นี่หนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์บุคคลเหล่านี้เป็นพระอรหันต์พระอริยเจ้าในสมัยพุทธกาลท่านอ่านหนังสือไม่ได้ดอกเดี๋ยวนี้อ่านได้ภาษาอังกฤษภาษาจีนโอ้ speak English very good พูดภาษาฝรั่งก็เก่งพูดภาษาไทยภาษาจีนได้ทั้งนั้นแต่กิเลสมันท่วมหัวโลภะโทสะโมหะอ่านนี่เรียกว่ามืดทำกลางความสว่างอันโทยถาโชติมทิตะเหยยะเมื่อขาดตาปัญญาที่ถูกต้องก็เหยียบลงไปแม้ไฟที่สองทางปานิกโรติโมหะทำชั่วทำบาปกันเพราะความโง่ในที่สุดก็เดือดร้อนตนเองไม่มีศีลจิตใจไม่ปกติกลัวสิ่งที่ตนเองทำไว้ในโลกนี้กลัวจะไปตกนรกในโลกหน้าอย่างนี้ก็ยิ่งหวาดกลัวตายนั่นนะคือกลัวจะไปอยู่ในที่ไม่ดีไม่งามถ้าทำคุณงามความดีมันมีศีลมันมีศรัทธามั่นใจไม่เป็นผู้เน่าในเปียกแฉะบนเน่าในเปียกชื้นอันนี้คิดไปทั้งคืนทั้งวันมองไม่เห็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาทำอะไรไว้แก่โลกแก่สังคมแก่บ้านแก่เมืองแก่เพื่อนแก่ฝูงนั่งคิดนอนหาคุณงามความดีในใจตนเองไม่มีแต่คุณงามความมีแต่คุณเลวความชั่วคิดไปมันก็ย่านตายเลวเว้ยเป็นอย่าง10 อย่างยิ่งกลัวตายก็เกิดอุปทานแอดแทสขึ้นมาฝันเห็นแม่ไม้เลยบาดนี่มาดึงแข้งดึงขาขึ้นมานี่ท่านจึงกล่าวว่าคนเราขาดศีลนี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเมื่อขาดศีลแล้วก็จะเกิดวิปฏิสารเดือดร้อนทรัพย์สมบัติจะพินาศไปเพราะไฟเพราะลมเห็นไหมศีลขาดก่อนบ่มีหุ่งต่ำสูงห้องทำเจ้าองค์พุทโธเกี่ยงมิลลินคนโบราณท่านบอกอย่างนี้เนี่ยเมื่อศีลขาดขอนบ่มีหุ่มต่ำสูงว่าสันเนี่ยเมื่อโมหะหุ่มโลกาสิหอนแห่งหุ่นแล้วว่าสันเนี่ยนี่ศีลขาดขอนบ่มีหุ่มต่ำสูงศีลขาดไม่รู้ต่ำรู้สูงรู้บาปรู้กรรมตั้งบริษัทก็มาส่งคนงานไปทำงานมึงจะเป็นจะตายยังไงกูไม่รู้ขอให้กูได้เงินมาจากมึงเนี่ยมันไม่ปกติทางใจแล้วมันจะเอากันเป็นเจ้าเป็นนายขึ้นมาก็จะจับจะจองผิดนิดผิดน้อยกินให้มากๆถ้าจะมีทางกินถ้าเขาเงินฟาดก็กลัวว้ายผิดไปโลดบ่ได้เอาเงินมาให้คอยสบายแน่สินขาดก่อนบ่มีหูต่ำสูงนักป่าเจ้าก็ลงหอมพ่วมคิดสิบ่ตัวตามแผนแกนเดิมวินัยตั้งวินัยแปลว่าระเบียบระบบไม่อยู่ในระเบียบระบบกฎหมายไหนเลยเป็นเจ้าเป็นนายก็ตามเป็นครูบาอาจารย์เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าไม่อยู่ในระเบียบวินัยขอให้ข้าพเจ้าได้ขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าศีลความเป็นปกติแห่งใจแห่งกายมันไม่มีขึ้นมาในที่สุดก็หวาดกลัวพอได้ข่าวร้ายว่าตนเองจะตาย
มันก็ยิ่งหวาดกลัวที่นี่ก็พอดีเลยเป็นกระต่ายตื่นตูมเขาเอาอะไรมาหลอมมาล่อก็ต้องเอานี่แล้วข้องทำเจ้าองค์พุทโธเกี่ยงมิลินดินในฝ่าแดนดาวกระเดืองงวยแล้วจะทำยังไงดังกล่าวแล้วยิ่งมีความโลภมากก็ยิ่งมีโรคต่างๆมีความโลภก็ไม่สามารถที่จะควบคุมจิตศีลก็ขาดแคลนทำยังไงจะได้ทำยังไงจะมีเอารัดเอาเปรียบกันยังไงคนรวยเอาเปรียบคนจนคนเข้มแข็งเอาเปรียบคนอ่อนแอเจ้านายที่มีอภิสิทธิ์อิทธิพลอำนาจโอกาสวาสนาเอากินเอาเปรียบช่อลาดบ้างล้วงเงินพันเงินอะไรออกมากสชอีสานเขียวอะไรออกมาทำยังไงข้าพเจ้านี่จะได้เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์กินมันเข้าไปเมื่อกินเข้าไปแล้วปัญญาตายบาดเนี่ยเจ้านายบ่เห็นผู้หลักผู้ใหญ่บ่เห็นญาติโยมพบาลเห็นญาติผีแม่ไม้เห็นโอ้ยดีเว้ยมาบีบกันทำอย่างนี้แต่ก่อนอาตมาไปเทศในคุกเมืองหนองคายโอ้ยคนตั้ง400 กว่าคนผู้ชายทั้งนั้นหัวเป็นจิมหน้าสลอนผู้หญิงมีอยู่13 คน14 คนแต่บัดนี้มาดูที่วัดที่ว่ามีแต่ผู้หญิงผู้ชายไม่ค่อยมีเดียวนี่ผู้ชายย่านตายหูจักเขาวัดไว้หยาบน้ำท่วมทงจึงเห็นหนาหนูโอ้น้ำท่วมหูจึงเห็นหนาชีรอก็ดีเหมือนกันกลัวจะตายแล้วก็เข้าวัดก็ยังดีก็กลัวจะตายแล้วถากลูกประหลัดขิกเดียวนี่เอาหมดประหลัดขิกก่อเอาเล็บแดงก่อทายกทรงก่อใส่ผมก่อดัดตินก็ใส่เอาเขาวัดก่อเขายากได้สายสิ้นเอาแล้วมาที่วัดนี่ขอให้เป่าหัวให้แน่บอกเป่าว่าเป็นไม่ได้เรียนมนต์เป่าหัวไปเปิดพระไตรปิฎก21,926 หน้าไม่มีคาถาเป่าหัวตรงไหนไม่มีคาถาจิ้มคาถาเจิมตรงไหนไม่มีคาถารดน้ำมนต์พ่นน้ำมันสักกะมอมเสกาบ้านตรงไหนแต่เรานี่อุตริวิถานหาทางจะกินหัวกันเอาไปเอามากับย่านตายนำกันพระสงฆ์องค์เจ้าบางแห่งทาเล็บแดงทาปากแดงแก้วายถือใจนั่นหล่อนเลยก็มีปุ้ยไปกันใหญ่สติปัญญาตื่นเขินกันเหลือเกินเดี๋ยวนี้จะขอบอกให้ทราบว่าอย่าว่าแต่ประเทศไทยเลยเมื่อมันขาดศีลเมื่อมันมีความโลภมันก็เอาเปรียบกันเมื่อเอาเปรียบกันแล้วปัญหามันก็เกิดขึ้นเอาขอซอยให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าเมื่อขาดศีลแล้วทรัพย์สมบัติจะพินาศเพราะไฟเพราะลมเพราะน้ำไฟภายนอกไม่เท่าไรไฟภายในน้ำภายในลมภายในที่จะทำให้ทรัพย์สมบัติพินาศผู้ไม่มีศีลไปกินเหล้าน้ำเหล้าก็จะพัดเอาเงินเอาทองของท่านเมาแล้วหน้าใหญ่ใจโตเป็นเจ้าเป็นนายเนี่ยไปนั่งกินในคลับในบาร์ในภัตตาคารเงินเดือนออกมื้อเดียวหมดเกลี้ยงแอะแยะและอีก29 วันกินไหนโกงบ้านโกงเมืองเห็นไหมเอาแล้วโกงบ้านโกงเมืองเงินอะไรออกมาเงินพันเงินอะไรออกมาหาทางกินเปอร์เซ็นต์กินแล้วก็มาซื้อเหล้าเมายาแทนที่จะตั้งหลักตั้งตัวเถิงจากเครื่องกลของทางส่วนหลวงส่วนรัฐเอามาใช้ในงานส่วนตัวให้มากๆแล้วก็ย่านตายนี่จิตใจมันไม่ปกติมันไม่สุจริตมันก็ไปสู่ทุกขติจิตใจเศร้าหมองจิตเตสังกิริเททุกขติปฏิกังขาเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุกขติเป็นอันต้องหวังทุแปลว่าชั่วคติแปลว่าไปแปลว่าถึงทุกขติแปลว่าไปสู่ที่ชั่วไปสู่ที่ยากไปสู่ที่ลำบากตนเองทำไว้ไม่ดีจิตใจมันก็เศร้าหมองนอนก็ไปที่ชั่วยืนก็ไปที่ชั่วเดินก็ไปที่ชั่วนอนทุกหนังทุกนอนเดินทุกเองนั่นก็ตายทุกยังไม่ทุกก็ต้องยังไม่อะไรมาถึงก็กลัวตายไว้ซะก่อนเรียกว่าทุกล่วงหน้าทุกฟรีนี่เห็นไหมไม่มีศีลทรัพย์สมบัติมันจะพินาศไปเพราะไฟอะไรไฟภายในไฟภายนอกจิตใจมันเร่าร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเผาจิตเผาใจให้แสดงอาการออกมาให้เป็นทุกข์เห็นไหมทรัพย์สมบัติคือความมั่นใจทรัพย์แปลว่าความปลื้มใจภายนอกปลื้มใจภายในก็ไม่มีสิ่งที่จะปลื้มใจเพราะว่าตนเองทำไม่ดีไฟมันไหม้หัวใจซะแล้วไฟภายนอกเอาไฟบุหรี่ไฟกัญชาไฟยาฝิ่นคนไม่มีศีลไปเอาสิ่งเหล่านี้มาสูบมาแสบไหม้หัวมอดเงินทองมีเท่าไหร่ไม่พอขอพ่อขอแม่ไม่ได้ลักเอาของพ่อของแม่ลักของชาวบ้านเห็นไหมไฟบุหรี่ไฟกัญชาไฟยาฝิ่นที่สูบกันเข้าไปนั่นนะลูกสูบมันไหม้หัวของพ่อฮอดแม่พ่อแม่นอนหลับลักเอาเงินเอาทองพ่อแม่ไปซื้อกาวไปซื้อเทนเนอร์ไปซื้อยาฟินเนี่ยไปซื้อบุหรี่สูบไปอย่างนั้นทรัพย์สมบัติพินาศไปพอน้ำเหล้าขวดละเท่าไรก่อกินแห้งเท่าไรก็ซื้อหน้าใหญ่ใจโตซื้อแล้วไม่กลัวใครทั้งนั้นกินแล้วก็พูดลามปามมีเรื่องมีราวขับรถไปชนกันตายชนเสาไฟฟ้าตาย
คนดีๆเมาเหล้าทำลายสติตนเองขับรถไปให้รถเหยียบหัวตายชนกันตายทางใหญ่ต่อใหญ่ตนเองวิ่งเป็นเจ้าถนนคนเดียวอย่างนี้เมื่อมีศีลไม่มีแล้วมันก็ทรัพย์สมบัติพินาศไปเพราะลมอะไรลมภายนอกพัดบ้านพัดช่องห้องหอเมื่อไม่มีศีลทำลายป่าธรรมชาติดุลธรรมชาติต่างๆต้นน้ำลำคลองเหือดแห้งความร้อนของโลกสูงขึ้นลมก็แปรปรวนพัดไปทางใดทางนี้ก็ไปทางโน้นก็ไปเป็นลมลาวเลี่ยงกันไปนอกจากนั้นยังมีลมภายในลมปากของคนสิงคโปร์ดีเขาว่าหาเงินได้ง่ายที่ซาอุดิอาระเบียดีก็พากันไปลมพัดตรงไหนไปแล้วศีลบังไหวน้ำใส่บ่ท่านเห็นเส้นขึ้นซ้ายโกงธนูแห่ไหวใจเลี้ยวหล่อนท่อนกำลังเสียเป่าแต่หอกเจ้าบ่หวนหูโมกาเล่นเอาไล่เอานาไปจำนองถูกลมหลอกลวงเขาพัดเป่าหูเป่าหางเดี๋ยวประเทศอิรักเดี๋ยวประเทศอิหร่านดีเดี๋ยวลิเบียดีเดี๋ยวประเทศรูมาเนียประเทศอะไรว่ากันไปไม่เคยได้ยินก็ไปเอามาหลอกมาลวงนี่ก็จะไปเกาะกวมกันนี่เป็นอย่างนี้มันก็ถูกลมหลอกลวงพัดไปเดี๋ยวอาจารย์โน่นดังเป่ามาแล้วเลขดีเลขเด็ดพากันไปซื้อซองเลขมาซื้อบุกป่าพาเขาขึ้นดงขึ้นดอนหาครูบาอาจารย์ไปหาลมหลอกลวงมันพัดหูยาวกันไปเป็นโยดมันก็ชิบหายวายวอดการหาความอบอุ่นเย็นใจไม่ได้ผัวไม่มีศีลเมียเดือดร้อนเมียไม่มีศีลผัวเดือดร้อนลูกไม่มีศีลไม่มีความปกติกายใจพ่อแม่เดือดร้อนศีลขาดข่อนบ่มีหูต่ำสูงเห็นไหมใครจะมาช่วยเทวดาฟ้าดินอะไรก็ช่วยไม่ได้ปฐพีพื้นไอสวนแสนเทียบจตุโลกหลังล่วงลำซอยบ่อขึ้นถ้าหากเราไม่มีศีลไม่มีธรรมความโลภจนเกิดไม่มีศีลเอารัดเอาเปรียบร่ำรวยแข่งกันมีเท่าไรแข่งกันเกิดอาการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นประเทศญี่ปุ่นไหลตายมากที่สุดแต่เขาไม่ฮือฮากันเฉยๆหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวมากแล้วตั้งแต่ปีกายนู่นปีก่อนนู่นปีนี้ก็ยิ่งมากขึ้นประเทศใดที่เจริญมีความโลภมากประเทศนั้นไหลตายมากชาวญี่ปุ่นเป็นโรคปอกโกริไบโอโรคภาษาญี่ปุ่นบอกโคราชิแปลว่าไหลตายบอกภาษาบ้านเฮาไหลตายพูดง่ายๆว่าตายเพราะความเครียดตายกระทันหันภาษาฝรั่งว่าปอกโกริไบโอเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นตายมากด้วยโรคอันนี้ตายเพราะความเครียดตายกระทันหันตายเพราะงานหนักเพราะเต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันมันลามปามมาสู่บ้านสู่เมืองของเราเมืองอีสานของเราเดี๋ยวนี้แข่งกันไปเมืองนอกแข่งกันมีแข่งกันเป็นแข่งกันมีโทรทัศน์แข่งกันมีพัดลมแข่งกันมีรถไถนาแข่งกันมีรถอีแตนไม่มีเงินก็เอานาไปจำนองได้เงินแล้วก็เอามาซื้อแล้วก็หมุนที่นี่นอนไม่หลับกระสับกระส่ายให้จังได๋สิได้เงินใช้หนี้ใช้สินนี่เพียงแข่งกันเป็นหนี้เฉยๆก็ไหลตายขนาดนี้ถ้าไปแข่งกันมีกันเป็นอย่างญี่ปุ่นปีนี้ได้กำไร100 ล้านคนอื่นเขาได้มากกว่าเรา150 ล้าน200 ล้านเราจะต้องเอาให้มันได้300 ล้านแข่งกันคนญี่ปุ่นสังคมญี่ปุ่นเต็มไปด้วยการแข่งขันสอบก็แข่งขันเดี๋ยวนี้จะไปเป็นครูรับตั้ง100 คนเข้าไปสอบตั้ง4,000-5,000 คนเป็นหมื่นคนระบบแห่งการแข่งขันนี่มันบีบคั้นประสาทก็เลยเกิดโรคโคราชิตายกระทันหันฟอกโกเดไบโอตายด้วยความเครียดด้วยความเก่งนอนหลับตายไปเลยจิตใจไม่ได้พักผ่อนกายไม่ได้พักผ่อนกว่าจะรู้ว่าพักเก่งตายไปเลยเนี่ยนี่ความร้อนของโลกก็สูงขึ้นเพราะสารพิษต่างๆที่เราเผาไหม้เข้าไปในอากาศนั้นทำให้โลกนี้มีความร้อนสูงขึ้นผิดปกติเมื่อมีความร้อนสูงขึ้นเลือดมันก็ไหลเวียนฉีดแรงความคิดทางจิตทางใจอุณหภูมิทางจิตใจคิดมากก็คือทำยังไงเราจะได้ทำยังไงเราจะมีเหมือนคนอื่นเขาทำยังไงจะใช้นี่อันนี้หมดไปแล้วจะมีอย่างโน้นคิดจนนอนไม่หลับโดยเฉพาะผู้ชายที่ทำงานหนักเป็นหัวจักรของครอบครัวเนี่ยทำงานหนักทางกายหนักทางใจเอามาคิดทำยังไงหนอลูกของเราจะเป็นอย่างนั้นเมียของเราจะมีหน้ามีตามีเครื่องนุ่งห่มแต่งตัวมีทองมีหยองเหมือนชาวบ้านงานก็หนักทางกายใจก็ยังคิดหนักหลับเข้ากว่าจะหลับได้ใช้เวลานิดเดียวนับวันจะอ่อนเปรี้ยเพลียแรงก็เลยเกิดโคลาชิเหมือนญี่ปุ่นเกิดปอกกุริไบโอตายกระทันหันนี่ก็คือความโลภโลโภธรรมานังปริปันโธความโลภเป็นอันตรายแห่งธรรมทั้งหลายเทผ้าเผื่อนอินพรมเพี้ยนซอยได้บ่กันเป็นเฮาพี่น้องไล่ถิ่มหอมท
ถ้าเอาศีลเอาธรรมออกจากจิตใจมันจะเป็นอย่างนี้นับวันที่จะไหลตายเล่าให้ฟังต้นไม้ไหลตายมาแล้วปลาไหลตายมาแล้วนกหนูปูปีกไหลตายมาแล้วภูเขาใหญ่ไหลตายมาแล้วเจาะภูเขาไปทำเมืองเพชรเมืองพลอยทางพงไพปลาเป็นตายเกี่ยงอาเกียนหล่อมขนานั่นเนื่องนี้สัตว์สิงเน่าอยู่หน้าผ้ากันดินดันตายผู้ใหญ่พาแผ่นหลานตัวเตี่ยตำพุภูเขาใหญ่ๆทลายราบพนาศูนย์เพราะการกระทำของมนุษย์ชีวะอย่างแต่คนแต่ภูเขาก็ไหลตายแล้วคนลำจะทำเป็นยังไงมันก็ไหลตายได้สบายถ้าไม่มีศีลมีธรรมถ้ามีศีลแล้วฝังลักหมันให้ลมตีหอยหาถอดเสนอเสียงเงี้ยหนามึงลมเชิญตายได้อย่างสบายเสามีเฮงถ้าเราได้ทำคุณงามความดีไว้พร้อมปรโลกที่ดีงามก็รอคอยจิตเตอสังกิริเทสุขติปฏิกังขาเมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้วสุขติก็เป็นอันต้องหวังสุแปลว่าดีงามง่ายคติแปลว่าไปแปลว่าถึงสุขติแปลว่าไปสู่ที่ดีที่งามที่ง่ายตั้งแต่ยังไม่ตายนะอย่าเข้าใจว่าตายแล้วตั้งแต่ยังไม่ตายมีสุขติมีทุกขติเดี๋ยวนี้เราไม่เข้าใจแม้คำว่าสุขติแม้คำว่าทุกขติขันสิไปหันไปหนีโอ้ยไปเถอะไปปฏิบัติธรรมอาจารย์สมภพท่านจะพาปฏิบัติการวัดเคลื่อนที่ท่านอาจารย์สมภพจะพาปฏิบัติธรรมวันวิสาขบูชาเห็นบ่เพิ่นจะพาอดเขา24 ชั่วโมงบูชาพุทธเจ้านั่งสมาธิภาวนาว้ายตายคักๆจ้างก็บ่ไปดังเนี้ยจะไปทำไมจิตมันยังไม่แจ่มใสมีแต่ความเศร้าหมองทีนี้ถ้าเกิดจิตมันเศร้าหมองมาไปไหนมันก็กลัวสมมติว่าขับรถไปตามถนนลาดยางนี่ติดแอร์ยังเหงื่อแตกออกเป็นเม็ดๆไปสู่ทุกขติเพราะในรถนั้นบรรทุกกัญชาในรถนั้นบรรทุกยาเสพติดในรถนั้นบรรทุกเอาอาวุธสงครามจะเอาไปขายอย่างนี้มันมีจิตใจไม่บริสุทธิ์จิตเตอสังกิริเทจิตเตสังกิริเททุกขติปฏิกังขาเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุกขติก็เป็นอันต้องหวังคือการไปชั่วไปทุกข์ไปยากไปลำบากเห็นตำรวจตั้งด่านเขายังบ่จับซ้ำดอกจอดมือสั่นจอกตีนสั่นเล่นปานเหือไหลใครหยดนั่นเรียกว่าทุกขติเลวไปทำบุญสุนทรทานปิดทองธรรมจักรไปปฏิบัติธรรมหนุ่งขาวห่มขาวสมาธิภาวนาวันละ5-6 ชั่วโมงกินข้าวเวลาเดียวนั่งกันไปเต็มคันรถเหมือนอาตมาพาพี่น้องไปที่อุบลราชธานี6 คันรถบัสตำรวจที่ไหนเห็นเขาถามไปไหนปฏิบัติการวัดเคลื่อนที่ปฏิบัติธรรมโอ้ยสาธุได้บุญหลายๆเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พากันไปนี่เขาก็นบมือซ้ำตำรวจเขาก็ดีใจผ่านนาแกก็เปิดผ่านนิคมคำสอยเปิดอำนาจเจริญเปิดตำรวจตำรีเห็นมีเด็ดชื่นชมสาธุการไปเอาบุญนั่นเห็นไหมแล้วสุขคติสุไปว่าดีว่างามว่าง่ายคติไปว่าไปดีไปงามไปง่ายไม่ต้องตายเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เป็นไปไหนก็อยากไปไหนก็ลำบากไปไหนก็เลวทรามเพราะการโกเวรสร้างกรรมไปด้วยความไม่บริสุทธิ์ตายก็ต้องไปตกในโลกแหละพี่นี่ก็เลยย่านบ่อยากตายกันชีวิตของหมู่มนุษย์นั้นมีความตายเป็นที่สิ้นสุดประเทศใดที่เจริญทางอุตสาหกรรมเจริญด้วยการแข่งขันเจริญด้วยความอยากได้อยากมีประเทศนั้นจะไหลตายเร็วที่สุดเรายังไม่รู้เพิ่งจะมาตื่นกันเดี๋ยวนี้ว่าไหลตายประเทศญี่ปุ่นไหลตายมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวนี้ไหลตายหนักขึ้นโคราชิปอกเลบายโอตายกันทันหันตายเพราะความเครียดเพียงแต่เขาบอกว่าไหลตายเท่านั้นเขาบอกเป็นภาษาเขาบอกโคราชิเขาว่าเพราะโคริบายโอเขาว่าจังสิขันเขาว่าไหลตายห้วยจะได้ยินแต่ขันเดียวนี้นับวันจะไหลตายแหละความร้อนในโลกก็สูงขึ้นน้ำในทะเลขั้วโลกเนื้อพุ่นมันละลายจากน้ำแข็งทำให้สูงขึ้นเกาะญี่ปุ่นอีกหน่อยน้ำก็จะท่วมตายหมดก็เลยหวาดกลัวกันยิ่งพยายามดิ้นรนให้มีเงินมากๆจะได้หนีไปซื้อที่ดินอยู่ที่อื่นต่อไปประเทศไทยจะมีแต่คนเมืองนอกมาซื้อไร่ซื้อนาโขกบ้าขี่กระต่ายโขกหินแห่บ้าดินทรายอะไรต่างๆราคาถูกเขาจะมาซื้อเอาเขาย่านตายอยู่บ้านเขาย่านไหลตายเขาจะมาอยู่ประเทศไทยแต่ประเทศไทยไหลตายตำบักหุ่งติ่งกินเอาไม้ยิ้วมาทาเป็นหูบักเพอเวอร์ติดไว้โอ้ยขายขี้หน้าอับอายนี่เนาะเป็นเครื่องวัดจิตใจว่าเรายังไม่รู้เดียงสาในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าที่อุตส่าห์สอนมาอย่างดีปะหุงเวสรนังยันติปปตานิวันนานิจะอาลามลุกเจติยามนุสสาพยาตัสสิตามนุษย์เป็นอันมากเมื่อถูกภัยคุกคามย่านตายมาถึงแล้วก็เข้าไปถึงภูเขาบ้างป่าไม้บ้างเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา
ให้มาช่วยเหลือเนตังโขสรนังเคมังเนตังสรนังมุตถมังเนตังสรนังมาคัมมัสสปทุกขาปมุจจตินั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันปลอดภัยนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดเขาอาศัยสิ่งเหล่านั้นย่อมไม่พ้นไปจากทุกข์ได้เดี๋ยวนี้ใจก็ยังทุกข์ยังไม่ตายก็ทุกข์แล้วเพราะมันไม่มั่นใจท่านจึงบอกว่าโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังขันจะสรนังคโตจะตาริอริยสัจจาดิสัมมปัญญายปัตติขออภัยพูดด้วยความเร็วสูงอย่างมันหมดเวลาซะก่อนผู้ใดเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธคือความรู้พระธรรมคือความบริสุทธิ์พระสงฆ์คือความสมัครสมานสามัคคีมีความรู้มีความดีมีความบริสุทธิ์สามัคคีกันดีในสังคมบ้านเมืองไม่เอารัดเอาเปรียบกันนั่นแหละคือการเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีจิตใจสะอาดนั่นคือความบริสุทธิ์ของพระธรรมมีจิตใจสว่างคือสติปัญญารู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การเวลาสังคมบุคคลชุมชนมีจิตใจสงบจิตใจมีสมาธิไม่วอกแวกไม่พะวอกแผ่แหวนกกดห้องบันไดบวาดีชะนี่ห้องบันไดบวามวนผู้มีบุญเกิดขึ้นตรงไหนไม่ได้ตื่นเต้นโตกตาภาษีอ่านเกิดขึ้นตรงไหนเว้ยผีแม่ไม้เกิดขึ้นบันไดบ่มีญาติมีคุณงามความดีมั่นใจตนเองอย่างนี้เขาเรียกว่ามีจิตใจสงบมั่นคงแล้วก็เห็นอริยสัจอันประเสริฐด้วยปัญญาอันชอบทุกขุงทุกขสมุปาทังทุกขสัจจะอธิกรรมังเห็นว่าสิ่งนี้คือเหตุให้นี่คือทุกข์นี่เหตุให้เกิดทุกข์นี่คือความดับลงแห่งความทุกข์ในหนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์อริยมรรคมีองค์แปดมีความเข้าใจอย่างถูกต้องต่อสิ่งทั้งหลายดำริปรารถนาอย่างถูกต้องประพฤติปฏิบัติตนกายวาจาเรียกว่าดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องมีคำพูดจาที่ถูกต้องมีการปฏิบัติถูกต้องเลี้ยงชีวิตถูกต้องภาคเพียรพยายามอย่างถูกต้องไม่ใช่ภาคเพียรพยายามทำชั่วแต่ภาคเพียรพยายามทำความดีภาคเพียรพยายามละความชั่วภาคเพียรพยายามรักษาคุณงามความดีไว้ในกายในใจให้นานๆไม่ตกเป็นทาสของความชั่วอย่างนี้มีสติอย่างถูกต้องรู้ตัวอยู่ทุกเมื่อมีคาถาดีเทวคเตสิกิงกรณาอหังปิตังชนามิมีสติอย่างถูกต้องท่านทำอะไรเรารู้เราทำอะไรเราก็รู้อันนี้เรียกว่าคาถากันไหลตายคาถาตวาดผีนอนหลับตื่นขึ้นมาก็เสกคาถาคเตสิกิงกรณาอหังปิตังชนามิแปลเป็นภาษาไทยแล้วมันสิบ่ขังพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าสิ่งที่เปิดเผยแล้วไม่ดีอยู่ 2-3 ประเภท1มนต์คาถาเปิดเผยมาเข้าใจความหมายแล้วผัตวาบอดี2ผู้หญิงขับไปเที่ยวเปิดเที่ยวแบอยู่เรื่อยมันกับบอดีพระพุทธเจ้าว่านี่ความชั่วเปิดมาให้คนรู้แล้วมันเหม็นถึงไม่ดีเปิด3อันนี่ไม่ดีเลยพระพุทธเจ้าว่าสิ่งที่เปิดเท่าไหร่ยิ่งดีคือธรรมะยิ่งเปิดให้คนรู้ทั้งบ้านทั้งเมืองอย่างที่กำลังพูดเปล่าๆอย่างนี้ยิ่งดีใจเลยว่าทำให้คนมีหูมีตาสว่างไสวรู้จักเส้นทางในการดำเนินชีวิตปกปิดไว้ไม่ดีถ้าปกปิดธรรมะไว้ไม่ดีเพราะเหตุนั้นอาตมาก็เลยต้องไปเดินทางเดินแล้วเป็นหมื่นๆกิโลไปเที่ยวเปิดเผยธรรมะแจกของส่องตาเกียงสามตายแล้วจะได้เศร้ามีแหงบไดย่านผีแม่หมายดอกพระอริยเจ้าพระอรหันต์ท่านก็ตายเป็นเหมือนกันพระพุทธเจ้าท่านก็80 ปีนึงจะเอาอย่างมาทากันไว้เพราะเหตุนั้นถ้าหากเรารู้จักตนเองอย่างทราบซึ่งเข้าอกเข้าใจในวิธีทางแห่งการดำเนินชีวิตข้อที่คิดกิจที่ทำคำที่กล่าวเป็นชาวพุทธกันซะจริงๆจังๆอะไรจะเกิดขึ้นจะต้องมาหวาดกลัวมันอะไรอปมายุมนุษสานังหิเรยนังสปอริโสชีวิตของหมู่มนุษย์นี่น้อยนักพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนี้ชลาปิมรณังปตวาเอวังธรรมาหิปานิโนแม้จะอยู่ได้ถึงชลาก็ต้องตายเพราะชีวิตสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นอย่างนี้ตามธรรมดายมกังนามรูปัญจอุโภอัญโยยะนิสสิตาเอกสมิงพิจมานสมิงอุโภพิจันติปยาติร่างกายจิตใจรูปกำนามอาศัยกันอยู่เมื่ออย่างใดอย่างหนึ่งแตกสลายทั้งสองฝ่ายมันก็จะตายไปแตกสลายไปด้วยกันบ่ต้องย่านไหลตายซ้ำอีไงแม่ไม้จะมาเอาไปทำผัวผู้หญิงก็ตายเป็นเหมือนกันเกิดเท่าไรมันก็ต้องตายอุโภปุญญัญจะปาปัญจะยังมัจโจกุรุเตอิทะผู้ที่ตายไปทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้วบุญและบาปนั้นย่อมติดตามเขาไปยันจะสะอนุขังโหติชายาวะอนุคาจนีบุญบาปนั้นจะติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวเขาเช่นนั้นเดี๋ยวนี้เราเกิดมามีบุญอย่างไงมีบาปอย่างไงสร้างไว้อย่างไงก็ติดตามมาจะให้ไหลตายมันก็เป็นเรื่องของไหลตายได้ทำอะไรไว้แต่ก่อนนั่นดังไหลลองคิดดู
โลกนี้สัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมเพราะเหตุนั้นต้องเข้าใจในเรื่องราวนี้ให้ได้อายุของหมู่มนุษย์นี่น้อยให้รีบสร้างคุณงามความดีเจริญยะทิตาซี่โซวันนัตถิมัจจุสนาคายโยพึงรีบกระทำตนเหมือนคนถูกไฟไหม้บนศีรษะขันไฟไหม้หัวแล้วมันจะไปเท็ดหยังใดครับมันบ่รีบมอดไฟซะก่อนเห็นไหมล่ะพอบอกว่าแม่ไม้สิมาเอาย่านตายเฝ้าเข้าวัดเข้าวานั่นแหละไฟไหม้หัวไฟแห่งความทุกข์ไฟแห่งความสะท้านย่านกลัวไฟแห่งความย่านตายเฮ้ยอย่าเผาตายเด้อค่อยได้กินเหล้าจักกงก่อนให้ค่อยได้ฟังเทศน์จักกันให้ค่อยได้ทำบุญก่อนไม่ได้นหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาไม่มีใครสามารถพัดเพียนกับพญามัจจุราชผู้มีเสนามากได้เพราะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าให้รีบสร้างคุณงามความดีกิจอันใดที่ควรกระทำไว้ก่อนสร้างคุณงามความดีเตรียมตัวไว้ก่อนตายเตรียมกายไว้ก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบงก์ก่อนไปเตรียมใจก่อนสู้ไหนก็จะตายไม่ใช่มานอนรอถ้าตายแล้วก็เกิดแล้วก็ตายตื่นขึ้นแล้วก็หลับแล้วก็ตื่นทุกคืนค่ำที่เรานอนหลับนั่นคือมันตายน้อยตื่นขึ้นมามันก็เกิดอีกเนี่ยมันตายน้อยมันเกิดน้อยเกิดมาอายุ60-70 ปีถ้าเอาความนอนหลับมาต่อกันคนหนึ่งหลับเป็น20 ปี30 ปีผลนั่นคือตายน้อยหลับไปแล้วบ่ต้องยานตายบ่ยานผีแม่หมายบ่เป็นหนี้เป็นสินใครทั้งนั้นแต่ตื่นขึ้นมาแล้วก็เกิดต่อเป็นทุกข์ต่อตายจริงๆที่นั่นไม่ลุกขึ้นมาเลยก็เอาไปเผาแล้วก็มาเกิดใหม่และสร้างคุณงามความดีอะไรไว้พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเหมือนกับต้นไม้ยถาปิอัญญตรังพิชังเคเตบุตังวิรูหติเหมือนพืชอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วในพื้นแผ่นดินย่อมงอกขึ้นได้ปฐวีรชันจะอาคัมมะสิเนหันจะตะทูพยังด้วยอาศัยรสแห่งแผ่นดินและเชื้อในยางแห่งพืชนั้นๆมันก็เกิดขึ้นได้เชื้อในยางของมันก็คือความหวานความส้มถ้าต้นมันหวานลูกของมันออกมามันก็หวานถ้าต้นมันส้มลูกของมันออกมาก็ส้มแต่มันติดมาจากต้นของมันนี่ก็เหมือนกันชีวิตที่สร้างแต่คุณงามความดีมันก็มีแต่ความหวานชื่นถ้ามีแต่ความชั่วก็มีแต่ความเขื่นความขมตั้งแต่ยังไม่ตายมันก็ตกนรกมันหวาดกลัวต่อความตายไปแล้วเพราะเหตุนั้นพระพุทธศาสดาจึงกล่าวว่าอัจเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังโสเวคุณงามความดีเป็นสิ่งที่จะต้องทำในวันนี้ใครจะล่วงรู้ความตายแม้พรุ่งนี้เราไม่สามารถพัดเพี้ยนต่อความตายจะไหลตายคืนไหนก็ไม่ทราบละแต่สิ่งที่ทำได้ปัจจุบันคือสร้างคุณงามความดีถ้าหาไม่มีความดีไว้ซะเลยมันก็หวาดกลัวต่อโลกนี้หวาดกลัวต่อโลกหน้ากันไปอย่างนี้ก็เลยไปหาปลัดเขกคาเล็บแดงไปใส่เสื้อยกทรงดัดผมสื่อศีลมานุ่งลักษณะเช่นนี้ไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาเลยขอให้สร้างคุณงามความดีให้มั่นอกมั่นใจในชีวิตของตนเองคเตสิอิงกรนังอหังปิตังชนามิท่านทำอะไรเรารู้เราทำอะไรเราก็รู้ข้อที่เราคิดรู้กิจที่เราทำรู้คำที่เรากล่าวคนอื่นจะมาหลอกลวงเราก็ไม่ได้ใครจะมาหลอกขายยาทาเล็บให้เราก็ไม่ได้มาหลอกให้เราไปนุ่งสิ้นก็ไม่ได้หนักเข้าบางแห่งเมียบังคับในผัวนุ่งโอ้ยเท่าเกือบตายเราค่อยมาสินุ่งสิ้นเพราะว่าไปกุมให้ในผีแม่ไม้อยู่ในเรือนนี่ยิ่งหนักกว่าแม่ไม้ที่ยังไม่เห็นตัวเพราะเหตุนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายการกล่าวธรรมิกถาในวันนี้ก็ขอยุติลงเพียงแค่นี้ขอสรุปความว่าเดี๋ยวนี้ต้นไม้ก็ไหลตายยืนตายซากเตียนโล่งภูเขาก็ไหลตายสูงทลายผู้ใหญ่พาแผ่นล่มทลายผู้ใหญ่พาแผ่นหลานทลายล่มลาวเลี่ยนสัตว์สาวาสิงกุ้งห้อยปูปลาก็พากันไหลตายทำไมคนจะไม่ไหลตายได้บ้างเพราะคนสร้างเวรสร้างกรรมเผาตัวเองถ้าหามีศีลมีธรรมมั่นใจในการดำเนินชีวิตไม่เหน่าในเปียกแฉะเปียกจืดในการประพฤติปฏิบัติมันก็ดีกว่างามขึ้นมาตายเดี๋ยวนี้ไปสวรรค์เดี๋ยวนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญความรู้อาจใช้เวลาสะสมเพียงไม่กี่วันก็มีได้ ความมีสติใช้เวลาสะสมทั้งชีวิตก็ไม่แน่ใจว่าจะมี โอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ